Barbra Streisand. Barbra Streisand. I would like to welcome all ladies and gentlemen to our great events here in บ้านและสวนแฟร์ Midyear 2017 exhibition of goods and services for home decoration with the session of the designs under the concepts of their design and the talk passion, the talk about their modern tropical the design which we places at here room terminals in the hall 100 and wish me I am Lapaprada or everyone you can call me Leo and it's my great pleasure to be your host for today สวัสดีค่ะทุกท่านอีกครั้งนะคะสวัสดีทุกท่านที่อยู่ภายในงานบ้านและสวนแฟร์ Midyear 2017 ในปีนี้ค่ะเรียกว่าเป็นงานที่มีคุณภาพอีกงานหนึ่งเลยนะคะในเครือของบริษัทอมรินทร์ Printing and Publishing จำกัดมหาชนค่ะและดิฉันค่ะหลิวนะคะวันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากค่ะโอ้โหเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็คึกครื้นมากเลยนะคะที่หลายๆคนนะที่ชื่นชอบในเรื่องราวของการออกแบบดีไซน์นะคะแล้วก็ได้มาดิสคัชชันกันแล้วก็มาฟังไอเดียต่างๆมารับฟังไอเดียใหม่ๆนะคะปีนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่ทางอมรินทร์นะคะ Printing and Publishing จำกัดมหาชนค่ะได้เดินหน้าจัดงานดีๆนะคะจัดงานแฟร์ดีๆแบบนี้อย่างต่อเนื่องทั้งนี้ค่ะก็เพื่อเอาใจให้กับคนที่รักบ้านรักสวนโดยเฉพาะนะคะได้ว่าเราพร้อมที่จะนำเสนอไอเดียต่อเนื่องไอเดียมากมายนะคะจากการผนึกกำลังจากทั้ง3นิตยสารกลุ่มบ้านและการตกแต่งอันได้แก่นิตยสารบ้านและสวนนิตยสารรูมนิตยสาร My Home และสำนักพิมพ์บ้านและสวนภายใต้แนวคิดในปีนี้นั่นก็คือ Living with Passion เองนะคะได้นำเสนอความหลงใหลได้ปลื้มของผู้คนที่มีให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างลึกซึ้งเชื่อได้ว่าทุกท่านที่ได้นั่งอยู่ตรงนี้นะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็มี passion ในเรื่องที่คล้ายๆกันเรื่องเดียวกันถึงได้จูงใจให้ทุกท่านได้มาอยู่ในที่เดียวกันแบบนี้นั่นเองนะคะเอาเป็นว่านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบงานช่างงานฝีมืองานดีไซน์ทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยจากความรักและความใส่ใจนะคะรับรองค่ะว่าตลอดทั้งงานนี้นะคะทุกท่านจะได้รับอินสปิเรชันในการตกแต่งบ้านและสวนของคุณได้อย่างจุใจแน่นอนค่ะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่สถานีรูมเทอร์มินอลนะคะสถานีนี้ค่ะเปรียบเสมือนกับปลายทางที่จะพาคุณเชื่อมต่อสู่โลกอาเซียนโลกใบใหม่ใกล้ๆตัวของทุกท่านที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะภายในเทอร์มินอลนี้ค่ะได้รับการออกแบบด้วยเส้นสายที่เรียบแล้วก็มีความทันสมัยนั่นเองนะคะสะท้อนถึงความเป็นสากลค่ะและที่มากไปกว่านั้นค่ะจากที่เห็นบริเวณด้านนอกมีกิจกรรมต่างๆให้ทุกท่านได้ร่วมมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นละเลียดคอฟฟี่มีใครได้ลองไปชิมแล้วบ้างไหมคะAnyone already tried the coffee outside? We have the cafe, very special coffee, which is preparing our many special menu for all of you นะคะ We call ละเลียดคาเฟ่ด้านนอกนั่นเองนะคะรวมถึงมุมของ Sassy Concept ค่ะที่ได้คัดสรรผลิตภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรมไทยร่วมสมัยมาให้กับทุกท่านแล้วก็ยังมีบูธร้านค้าต่างๆที่ได้คัดเลือกมาตอบสนองกับคนรุ่นใหม่ทุกท่านที่รักในงานดีไซน์นั่นเองนะคะรวมถึงเวทีแห่งนี้นั่นเองที่หลายคนกำลังตั้งตารอคอยนั่นคือกิจกรรมของการดีไซน์ทอล์คค่ะสำหรับงานเสวนาแบบพูดคุยที่มากันในบรรยากาศอบอุ่นแล้วก็สบายๆนะคะภายใต้แนวคิดดีๆค่ะเพื่อเผยแพร่ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจในด้านการออกแบบวันนี้นะคะมีความพิเศษมากกว่านั้นเพราะว่าทางนิตยสารรูมและสื่อออนไลน์ Living ASEAN นะคะได้เชิญดีไซเนอร์ชื่อดังจากทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
จะมาร่วมตีแผ่แนวคิดเปิดประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆในงานออกแบบและวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับหัวข้อในการเสวนาเรื่อง Living Asean Modern นะคะ Tropical Redesign ค่ะได้ว่าพูดไปอย่างนี้แล้วพูดยาวขนาดนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่า Tropical ในงาน Modern เนี่ยคืออะไรและทำไมนั่นเองนะคะเหล่าดีไซเนอร์ยุคสมัยใหม่ค่ะถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะดิฉันขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับผู้ที่อยู่ภายใต้เบื้องหลังการเสวนาในครั้งนี้นะคะดิฉันขอแนะนำให้ทุกท่านได้พบกับคุณดำรงลีไวเรอร์ค่ะหรือว่าพี่เต้นั่นเองนะคะบรรณาธิการจากนิตยสารรูมขอเสียงปรบมือด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่เต้ค่ะขออนุญาตตรวจนิดนึงค่ะยังไม่หมดเพียงที่นี้นะคะไม่ได้มีเพียงแค่พี่เต้สุดหล่อตรงนี้ค่ะเรายังได้รับเกียรตินะคะจากคุณสมัชชาวิราพรค่ะบรรณาธิการผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Living Asean ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะโอ้โหการทำคำต่อเลยนะคะนายแบบทั้งสองท่านอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวทั้งพี่เต้แล้วก็พี่ออยขออนุญาตเรียกนะคะบก.เต้และบก.ออยค่ะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรมดีไซน์ทอล์กนะคะแล้วก็รวมไปถึงหัวข้อการสนทนา Living Asean Modern นะคะ Tropical Redesign เป็นยังไงบ้างอยากให้พูดคุยกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะครับก่อนอื่นก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Room Terminal อย่างเป็นทางการนะครับจริงๆแล้วก่อนอื่นผมอยากจะพูดถึงกิจกรรมของ Room Design Talk กันก่อนก็คือปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัด Design Talk ขึ้นมาในงานบ้านและสวนแฟร์โดยนิตยสาร Room นะครับคือจุดเริ่มต้นเลยมาจากการที่ตอนที่เราทำงานนะครับเราได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมงานดีไซน์ต่างๆได้ไปพูดคุยกับดีไซเนอร์แล้วเราเห็นว่าจริงๆแล้วมันมีประเด็นหลายๆเรื่องที่เราที่น่าสนใจแล้วเรารู้กันเองทีมที่ไปทำงานทีมที่ไปสัมภาษณ์ดีไซเนอร์เรารู้สึกว่าเราอยากสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆได้รู้เรื่องเดียวกันกับเราโดยที่เมื่อก่อนเราคุยกับดีไซเนอร์เราก็จะมาเล่าเรื่องผ่านปากของเราแต่คราวนี้มันน่าจะเป็นโอกาสดีที่เราจะมีพื้นที่ให้ดีไซเนอร์เล่าถึงเรื่องงานดีไซน์ของเขาให้กับคนที่เป็นผู้ใช้งานอาคารต่างๆได้รับทราบโดยตรงนะครับก็เลยเกิดกิจกรรม Room Design Talk ขึ้นมาซึ่งเราจัดกิจกรรมมาต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเรามีการพูดถึงเรื่องของ Garden Design พูดถึงเรื่อง Interior Design และวันนี้คือไฮไลท์ของเราที่เราเชิญดีไซเนอร์จาก3ประเทศในทวีปอาเซียนนะครับมาพูดคุยเรื่อง Tropical Design ในวันนี้ครับทราบมาว่าทั้ง3ประเทศนี่มีไอเดียในแนวคิดที่แตกต่างกันด้วยแต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวต้องรอชมนะคะนิดนึงค่ะในส่วนของ Living Asean นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย Living Asean เนี่ยเหมือนเป็นคนที่ทำงานร่วมกับรูมในโปรเจกต์นี้นะครับโดย Living Asean เนี่ยเป็นเว็บไซต์ออนไลน์คอนเทนต์นะครับที่พูดถึงเรื่อง Tropical Design เนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในการดีไซน์ทอล์กครั้งนี้เนี่ยเราก็กำหนดหัวข้อในหัวข้อที่เรียกว่า Modern Tropical Redesign นะครับทีนี้ Modern Tropical Redesign มันคืออะไรเรามองเห็นว่าเดิมเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยหรือแต่ละประเทศหรือแต่ละท้องถิ่นในแต่ละที่เนี่ยจะมีบ้านเป็นองค์ความรู้เดิมสำหรับการอยู่อาศัยในเขต tropical อยู่แล้วนะครับพอมาอยู่ยุคนึงเราก็จะมีเรื่องของงานดีไซน์ที่เป็นโมเดิร์นเนี่ยเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะหลงลืมความเป็น tropical อยู่บ้างในช่วงแรกๆนะครับในปัจจุบันเนี่ยดีไซเนอร์สถาปนิกต่างๆเนี่ยเริ่มนำเอาความรู้เดิมๆเนี่ยเข้ามาผสมกับความคิดแบบโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นนะครับมันเลยเป็นเหมือนโมเดิร์น tropical redesign เหมือนเป็นคล้ายๆเป็น tropical 2.0 นั่นเองนะครับที่เราผ่านอีกยุคหนึ่งมาแล้วนะครับที่มีการผสมผสานความรู้ของเดิมแล้วก็ของใหม่เข้าด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยเพราะว่าพอพูดถึงความเป็นโมเดิร์นนี่เรานึกเป็นอีกแบบหนึ่งเลยแต่พูดถึง tropical เราก็นึกอีกแบบหนึ่งแต่เมื่อ2สิ่งนี้มารวมตัวกันจะก่อให้เกิดเป็นไอเดียใหม่ๆยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันนะคะมีเพิ่มเติมไหมคะทางหัวข้อดังที่กล่าวไปแล้วมีไอเดียเพิ่มเติมไหมจริงๆแล้วในการพูดถึงหัวข้อเนี้ยขึ้นมาครับก็คือจริงๆผมคุยกับพี่ออยเป็นงานส่วนตัวว่าหลายๆบ้านที่เราไปคือรูมหลักๆก็คือถ่ายบ้านในประเทศไทยนะครับแล้วก็ทาง Living Asean มีโอกาสไปถ่ายบ้านในต่างประเทศหลายๆประเทศซึ่งเราเห็นความคล้ายคลึงกันคือหลายๆบ้านไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมาเลเซียอะไรก็ตามภูมิอากาศคล้ายคลึงกับเราเล่าเรื่องในแบบเดียวกันโดยที่เราอาจจะไม่ได้บอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ยโลเคชันอยู่ที่ไหนคนก็จะนึกไม่ออกเลยและเราคิดว่าจริงๆมันมีจุดที่สามารถเชื่อมโยงกันได้เราสามารถนำแนวความคิดที่เขาออกแบบมาต่อยอดใช้กับงานดีไซน์ของเราได้เราเลยคิดว่ามันน่าจะเกิดพื้นที่หนึ่งที่ได้ให้ดีไซเนอร์แลกเปลี่ยนกันเองดีไซเนอร์แลกเปลี่ยนกับท่านผู้ฟังเลยนะครับน่าจะเกิดการพัฒนางานออกแบบของประเทศเราได้ด้วยนะครับโอ้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเหมือนที่ตอนแรกที่กล่าวไว้นะคะบอกว่าเมื่อก่อนนี้เวลาเราไปรับฟังไอเดียมาเรา
เราคิดว่าไอเดียนี้โหเจ๋งมากดีมากน่าสนใจเรามาเล่าต่อแต่ว่าในโอกาสวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่พิเศษมากเพราะว่าเราเปิดพื้นที่ให้กับดีไซเนอร์ตัวจริงเลยมาเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าไอเดียตรงนี้เริ่มต้นมายังไงเป็นยังไงมาจากเจ้าของไอเดียเลยนะคะน่าสนใจมากๆค่ะโอเคค่ะทราบว่านะคะนอกจากทั้งสองท่านนี้แล้วนะคะก็ยังมีผู้ร่วมสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะนะคะพี่และลำดับต่อจากนี้ไปค่ะเราจะมีสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะนั่นก็คือคุณชัชพัฒน์พงษ์จารุคุปนะคะผู้จัดการส่วนงานสถาปนิกค่ะจากเชอร่าด้วยนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเดี๋ยวเชิญทางพี่เต้และพี่ออยค่ะยืนด้านนี้ด้วยนะคะร่วมดิสคัสกันด้วยนิดนึงค่ะเผื่อมีไอเดียเพิ่มเติมค่ะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนิตยสารลูมนะครับแล้วก็วิอาเซียนนะครับที่จัดหัวข้อที่น่าสนใจอย่างนี้ขึ้นมานะครับทางเชอร่าเราเห็นหัวข้อนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่รีรอที่จะสนับสนุนเลยนะครับเนื่องจากว่าเรามองว่ามันเป็นหัวข้อที่ตอบสนองแล้วก็ตรงกับความต้องการของประเทศไทยมากๆเนื่องจากว่าบ้านเราเป็นร้อนชื้นนะครับการที่เป็นแนวโมเดิร์นท็อปิคอลเนี่ยมันตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับอีกอย่างเนี่ยด้วยแขกรับเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์กานิกานะครับจากสเปซไทม์หรือว่าทางพี่เป้จากไอดินเนี่ยก็เป็นสถาปนิกชั้นนำที่เชี่ยวชาญเรื่องของการออกแบบสไตล์ท็อปิคอลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลที่เชอร่าเราจะไม่สนับสนุนเลยนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของเรื่องหัวข้อที่เป็นโมเดิร์นท็อปิคอลเนี่ยผมมองว่ามันเป็นดีไซน์มันเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยคนเราพยายามที่จะมองหาอะไรที่เป็นโมเดิร์นมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ลืมตัวตนเดิมๆที่เป็นท็อปิคอลของเราอยู่นะครับซึ่งทางเชอร่าเองเนี่ยเราก็เป็นผู้ผลิตภัณฑ์ไม้เทียมไฟเบอร์ซีเมนต์อันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่แล้วซึ่งเราก็มองว่าปัจจุบันเนี่ยผู้อยู่อาศัยเองนอกจากจะมองหาเรื่องของความที่เป็นโมเดิร์นแล้วเรื่องของนวัตกรรมต่างๆเนี่ยก็ยังต้องมีการเรียนรู้นะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคพยายามที่จะหาข้อมูลเรื่อยๆว่าอะไรคือสิ่งที่ใหม่อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดและอะไรที่เป็นดีต่อสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งของทางผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างเนี่ยก็ไม่อยู่เฉยเหมือนกันทางเชล่าเราก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มองหาวัสดุที่มีนวัตกรรมใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสะท้อนความร้อนเรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเป็นมิตรต่อผู้บริโภคด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหัวข้อนี้น่าสามารถให้ความรู้แล้วก็ผู้ฟังเนี่ยน่าจะได้อะไรกับจากงานนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับต้องขอบคุณทางรูมแล้วก็ Living ASEAN มากๆที่จัดหัวข้อน่าสนใจแบบนี้ขึ้นมาขอบคุณทางเชอร่าเช่นกันครับที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมนะครับค่ะแต่ว่าเราขอขอบพระคุณมากนะคะกับตัวแทนจากทางเชอร่าค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็เราจะมีผู้สนับสนุนอีกหนึ่งรายนะครับก็คือทางอเมริกันสแตนดาร์ดนะครับซึ่งหลายๆท่านคงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสุขภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วเป็นที่ไว้ใจในเรื่องของทั้งแง่ของคุณภาพการผลิตแล้วก็เรื่องของดีไซน์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนหลักของเราในงานนี้ด้วยครับนั่นเองนะคะโอ้โหได้ว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านสปอนเซอร์แต่ละท่านนี่ก็เล็งเห็นและคำนึงถึงแนวความน่าสนใจแล้วก็ประโยชน์ที่จะเกิดจากการจัดดีไซน์ท็อกในครั้งนี้นั่นเองต้องขอบทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการจัดงานกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้พี่ออยค่ะไปพักสักครู่หนึ่งก่อนที่เราจะดำเนินเซสชั่นต่อไปเนี่ยเพราะว่ากิจกรรมหลังจากนี้น่าสนใจมากๆอยากจะเชิญคุณผู้ชมทุกท่านค่ะติดตามชมให้ดีนะคะใช่ไหมคะพี่เต้คะใช่ครับเดี๋ยวช่วงต่อจากนี้ไปขออนุญาตใช้บรรยากาศแบบชิลๆเราเรียกว่าผ่อนคลายเพราะว่าเซสชั่นในการเรามาพูดคุยกันในวันนี้จะไม่ใช่เรื่องราวที่ซีเรียสอะไรใช่ไหมคะพี่เต้นะคะจะให้เป็นเหมือนบรรยากาศการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันระหว่างกันมากกว่าดีไซเนอร์มาเล่าเรื่องของการออกแบบแชร์กันระหว่างเผื่อว่าจะมีคำถามจากทางบ้านจากตอนนี้เราไลฟ์ผ่าน Facebook ด้วยจะมีคำถามเข้ามาหรือว่าจะมีคำถามจากท่านที่อยู่ตรงนี้มันก็จะเกิดอยากให้มันเกิดบรรยากาศของการแลกเปลี่ยนกันแบบสบายๆมากกว่าครับอย่างนี้หมายความว่าแขกผู้มีเกียรติแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นใครหลังจากนี้ไปนะคะช่วงหลังจากนี้เราจะมีช่วงท้ายของการตอบ Q&A ใครที่มีคำถามนะคะหรือว่ามีไอเดียเพิ่มเติมสามารถที่จะยกมือ
แล้วก็ตอบคำถามได้หรือถามคำถามกับเราได้แน่นอนค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราจะเข้าสู่สปีกเกอร์ท่านแรกอย่างเป็นทางการเลยและกันนะคะความพิเศษในวันนี้ค่ะเราจะได้พูดคุยกับสปีกเกอร์นะคะทั้ง6ท่านเลยที่กล่าวไปแล้วไม่ว่าจะเป็นจากในประเทศและก็ต่างประเทศจากกลุ่มอาเซียนนะคะสปีกเกอร์ท่านแรกในวันนี้ทราบมาว่านะคะเป็นระดับอาจารย์นะคะและยังเป็นผู้ก่อตั้ง Sometime Space Time ค่ะขออภัยนะคะ Space Time Architect ด้วยที่มาพร้อมกับนิยามด้านการออกแบบนะคะที่น่าสนใจมากๆเป็นยังไงบ้างคะพี่เต้คะจริงๆแล้วคือถ้าจะพูดถึงสถาปัตยกรรมที่เหมาะสมกับภูมิอากาศเขตร้อนหรือบ้านในเมืองร้อนอย่างเงี้ยแน่นอนว่าต้องนึกถึงงานของอาจารย์กนิกาครับก็คือหลายๆครั้งที่เราได้รีวิวงานของ Space Time ในนิสานรูมและสวนเองเราจะเห็นได้ว่ามีคนค่อนข้างสนใจมากรวมถึงพี่ออยได้นำตัวนี้ไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ Living ASEAN ชาวที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันเนี่ยก็ได้ให้ความสนใจนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับคือ Space Time พูดถึงเรื่องของกาลกับเทศะถ้าเรามองว่ากาละก็คือเวลาที่เปลี่ยนไปมันคือเรื่องของงานดีไซน์แบบโมเดิร์นในยุคสมัยนี้ครับเรื่องของเทศะก็คือเรื่องของสิ่งที่เราอยู่ก็คือภูมิภาคแบบเขตร้อนชื้นเพราะฉะนั้นแล้วผมให้คำนิยามง่ายๆกับงานของSpace Time ก็คืออาจารย์กนิกาสามารถเล่าเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยที่เข้ากับบริบทได้อย่างสละสลวยได้ภาษาที่สละสลวยครับถ้าอย่างนั้นเรามาพบกับอาจารย์กนิกากันเลยดีไหมครับใช่แล้วฟังแล้วน่าสนใจมากๆเอาเป็นว่านะขอให้เจ้าตัวท่านอาจารย์กนิการัตนปรีดาคุณค่ะได้มาบอกเล่าเรื่องราวนี้ด้วยตัวเองเลยดีกว่าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะสวัสดีนะคะทุกท่านดูคึกคักกันดีก็ ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณทางรูมแล้วก็ Living ASEAN นะคะที่ให้เกียรติเชิญมาพูดในวันนี้ แล้วก็อยากจะขอกล่าวยินดีต้อนรับกับสถาปนิกเพื่อนบ้านเราด้วยจากเวียดนามแล้วก็จากมาเลเซียนะคะคุณเต้ก็ได้แนะนำตัวไปแล้วแล้วก็ยังบอกอีกว่าอธิบายได้สละสลวยเดี๋ยวคงจะต้องพยายามอธิบายให้ได้สละสลวยเท่าที่คุณเต้ได้กล่าวไปคุณเต้เขาก็ได้เกริ่นนำนะคะว่าบริษัทของเราเนี่ยซึ่งชื่อ Space Time มาจากคำภาษาไทยว่ากาลเทศะแล้วก็เราก็คิดว่าเรื่องของ tropical design เนี่ยมันก็คงเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการที่เรามองว่าสถาปัตยกรรมในความเชื่อของเราเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่มันถูกที่ถูกทางแล้วเราคิดว่าทุกๆอย่างเนี่ยถ้ามันถูกที่ถูกทางเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์หลายๆอย่างแล้วก็ต้องถูกกับการเวลาด้วยวันนี้ก็มีเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงกันนะคะก็เลยขอนำเอางานบ้านมาคุยให้ฟังเพราะว่า Space Time เราก็จะทำงานบ้านเนี่ยเป็นหลักมีทั้งในเมืองบ้านต่างจังหวัดบ้างวันนี้เอางานบ้านมาให้มาพูดคุยกัน3หลังซึ่งเป็นงานบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดทั้ง3หลังแล้วก็ถ้ายังเหลือเวลาอีกนิดหน่อยก็จะมีของแถมที่ไม่ใช่งานบ้านตอนท้ายเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยบ้านที่มาคุยให้ฟังเนี่ยจะมีบ้านหลังแรกจะอยู่ที่อุดรธานีแล้วก็หลังที่2เนี่ยจะเป็นบ้านที่แถวปากช่องใกล้กรุงเทพเข้ามานิดนึงส่วนหลังสุดท้ายก็จะเป็นบ้านที่ระยองนะคะบางท่านถ้าสมมติว่าอาจจะเคยเข้าไปเยี่ยมชมFacebook ของทาง Space Time ก็อาจจะเคยเห็นบ้านเหล่านี้มาบ้างแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังแรกที่อุดรธานีนะคะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรที่ทำให้เราได้งานต่างจังหวัดมาค่อนข้างเยอะในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าก็เป็นลักษณะของบ้านที่เราชอบที่จะออกแบบแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันในการที่จะไปดูแลให้มันเสร็จเรียบร้อยบ้านหลังแรกนี้เราอยากจะคุยรายละเอียดให้ฟังเยอะนิดนึงเกี่ยวกับว่า
เรามีวิธีในการออกแบบนี้ยังไงส่วนหลังที่2หลังที่3มันก็จะเป็นการ apply ไอเดียคล้ายๆกันไปสู่การออกแบบบ้านอย่างแรกเลยที่เราให้ความสำคัญเสมอซึ่งเราคิดว่าเรื่อง tropical design เนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากการที่เวลาพูดว่าถูกที่ถูกทางก็คือเราก็ต้องดูที่ทางก่อนว่าบ้านของเจ้าของบ้านที่เขามาหาเราเนี่ยเขามีที่ทางยังไงอย่างเช่นถ้าเห็นภาพนี้เป็นหลังนี้นะคะไม่ใช่เป็นหลังนี้นะคะอันนี้ก็คือเราก็จะเห็นว่าข้างๆเนี่ยมันก็จะมีบ้านอยู่แล้วซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่โล่งๆหน่อยด้านหน้านี้ก็จะออกเป็นประมาณสักทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เขาไม่ยอมไปละค่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวอยากจะพูดถึงในเรื่องตัวการจัดแปลนนิดนึงคือถ้าเห็นอันนี้มันอาจจะจางๆนิดหน่อยนะคะแสงค่อนข้างสว่างตรงนี้จะเป็นถนนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วมันก็จะมีที่ว่างด้านหน้าเสร็จแล้วตัวที่เนี่ยมันก็จะออกเป็นลักษณะแบบยาวๆเวลาที่เราออกแบบบ้านโดยเฉพาะถ้าเราให้ความสำคัญกับเรื่องของความเป็น tropical เนี่ยคือมันสำคัญมากว่าทิศเหนือใต้ออกตกอยู่ไหนแดดมาจากไหนฝนมาจากไหนลมมาจากไหนอันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการให้ความสำคัญกับสถานที่อันนี้ก็จะเห็นว่าทิศเหนืออยู่ทางนี้เพราะฉะนั้นหน้าบ้านตรงนี้มันก็จะหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หลังบ้านนี่ก็ตกเฉียงใต้ซึ่งก็จะเป็นทิศที่จะได้ลมมาเยอะหน่อยในช่วงประมาณสัก 8-9 เดือนของปีด้านหน้านี่ก็จะได้ลมเยอะหน่อยในช่วงประมาณปลายปีต้นปีจริงๆเนี่ยปกติเวลาสถาปนิกเราออกแบบเนี่ยเราจะพยายามถ้าเราเลือกได้เราจะพยายามหันด้านสั้นของบ้านเนี่ยไปยังทิศที่จะเจอแดดเยอะซึ่งทิศที่เรากลัวที่สุดก็คือกลัวแดดที่สุดก็คือทิศตะวันตกถูกไหมคะถึงแม้ว่าทิศตะวันออกเองก็ได้แดดประมาณครึ่งวันเหมือนกันแต่ว่าแดดตอนเช้าก็จะไม่ดุเท่าแดดตอนบ่ายคราวนี้บางครั้งเนี่ยสถานที่ที่เราได้มามันก็อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยให้เรามีทุกอย่างที่เพอร์เฟกต์ในการที่จะหันตัวบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงสิ่งที่เราเรียกว่าบริบทหรือสิ่งที่อยู่รอบๆเพราะอย่างตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงด้านข้างๆเราก็จะเห็นว่ามีตัวบ้านที่อยู่ค่อนข้างติดกันมันก็จะเป็นที่ที่เราไม่ได้อยากที่จะเปิดบ้านเข้าไปหามากนักในขณะที่ฝั่งนี้ถึงแม้ว่าเราไม่ทราบว่าอีกหน่อยจะเป็นอะไรแต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นที่ที่ค่อนข้างโล่งๆหน่อยเพราะว่ายังไม่มีคนมาปลูกบ้านเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าฝั่งนี้มีโอกาสในเชิงของการหันบ้านหรือหันทิศทางหรือการเปิดบ้านหรือเปิดระเบียงไปหาได้ดีกว่าทีนี้ทางเจ้าของบ้านเองเขาก็มีอินไซต์นิดหน่อยว่าที่อยู่ข้างๆเนี่ยคงจะไม่มีใครมาปลูกบ้านไปอีกพักใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะหันพวกวิวต่างๆเนี่ยไปทางด้านนี้ได้ทีนี้เวลาเราดูลักษณะของพื้นที่เนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นส่วนของภายในของตัวบ้านแล้วก็ตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็นลักษณะของระเบียงคือบ้านในประเทศไทยหรือว่าในเขตร้อนชื้นแบบของเราเนี่ยถ้าเราอยากที่จะออกแบบบ้านให้มันช่วยกันแดดกันฝนในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องไปพึ่งพาแอร์อยู่ตลอดเวลาวิธีหนึ่งก็คือทำพื้นที่ระเบียงให้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีหลังคาหรือมีพื้นที่ชั้น2ของบ้านเนี่ยยื่นออกไปคลุมให้เยอะๆมันก็จะเป็นที่ที่ช่วยทำให้ข้างในบ้านมันร่มขึ้นในขณะเดียวกันแล้วก็มีพื้นที่ภายนอกที่เวลาอากาศไม่ได้ร้อนมากหรือเราเปิดบ้านรับลมอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่เราใช้งานได้ค่อนข้างดีสักครู่นะคะเดี๋ยวขอจับเวลาตัวเองนิดหน่อยโอเค ทีนี้เมื่อกี้นี้จะเห็นเป็นภาพของด้านหน้าบ้านอันนี้ก็จะเป็นภาพของด้านหลังบ้านจริงๆบ้านทั้ง3หลังที่จะเอามาคุยให้ฟังวันนี้จะค่อนข้างอยู่ในที่ที่ไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่คืออยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่ด้วยนะคะไม่ได้เป็นตัวอำเภอเมืองของจังหวัดก็จะมีพื้นที่โล่งเนี่ยอยู่รอบๆค่อนข้างเยอะอย่างหนึ่งที่เราให้ความสำคัญด้วยก็คือเรื่องของการที่รูปร่างหน้าตาของตัวบ้านเนี่ยมันอยู่กับเพื่อนบ้านรอบๆเนี่ยได้ดีพอสมควรไม่ได้แปลว่าต้องเหมือนกันเป๊ะแต่ว่าควรจะเป็นอะไรที่เรานึกถึงเหมือนเวลาเราจะไปยืน
เราจะเดินเข้าไปยืนกับใครเราก็ไม่ควรจะเดินไปชนเขาหรือไม่ควรจะไปยืนค้ำหัวเขาจนมากเกินไปมันก็มีเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์กับสิ่งอื่นๆที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วเวลาที่เราออกแบบในฐานะสถาปนิกเราก็จะพยายามนึกถึงเรื่องของสเกลเรื่องของรูปร่างหน้าตาเรื่องของการใช้วัสดุนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวแผนที่ของ Google ที่จะเห็นว่าส่วนนี้คือส่วนของตัวบ้านเพราะฉะนั้นที่เหลือรอบๆเนี่ยเราก็เห็นว่ายังมีพื้นที่โล่งๆอยู่เยอะเลยอันนี้ก็คือบ้านแล้วก็ที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่บอกให้คุยให้ฟังเมื่อกี้ตรงนี้ก็จะยังโล่งๆอยู่นะคะอันนี้ก็คือบ้านที่สร้างเสร็จไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวแปลนเอาเรื่องแปลนมาให้ดูก่อนเพราะว่าอยากจะให้เข้าใจว่าเราจัดพื้นที่ยังไงตอนนี้ชั้นล่างก็จะเริ่มต้นด้วยครัวอันนี้ครัวมาอยู่หน้าบ้านไม่ได้อยู่หลังบ้านคือบ้านในเมืองหรือว่าวิธีการออกแบบบ้านสมัยนี้เนี่ยคนอาจจะมีความรู้สึกว่าครัวน่าจะไปอยู่หลังบ้านมากกว่าที่จะอยู่หน้าบ้านแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยครัวมันเป็นที่ที่คนไทยจะใช้เวลาอยู่ในครัวเยอะแล้วก็อย่างกรณีนี้เองเนี่ยเจ้าของบ้านเขาให้ความสำคัญกับเรื่องครัวกับการใช้เวลาอยู่ในครัวคราวนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าเวลาเขาอยู่ในครัวแล้วมีคนมาหาเขาก็จะได้มองเห็นด้วยแทนที่จะกลายเป็นว่าจะต้องเอาครัวไปซ่อนไว้หลังบ้านนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของเจ้าของบ้านด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยโทษนะคะโอเคอันนี้เนี่ยครัวก็จะอยู่หน้าบ้านเลยอันนี้ก็จะเป็นระเบียงขึ้นบ้านพอขึ้นมาปุ๊บก็เข้ามาทางนี้ก็ได้เข้ามาทางนี้เป็นทางเข้าหลักเสร็จแล้วก็จะมีครัวห้องทานข้าวนั่งเล่นส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นบันไดขึ้นไปชั้น2เสร็จแล้วก็จะล้อมตัวบ้านฝั่งนี้ซึ่งมีวิวดีเนี่ยด้วยระเบียงทั้งหมดแล้วให้ระเบียงเนี่ยเชื่อมต่อกันมีระเบียงทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเพราะว่าบางช่วงสมมติเราจะได้หลบแดดได้แดดเช้าแดดบ่ายสมมติว่าช่วงเช้าแดดมาด้านหน้าแล้วก็หลบไปใช้ระเบียงด้านหลังพอตอนบ่ายอาจจะโดนแดดด้านหลังมากกว่าหน่อยแล้วก็มาใช้ระเบียงด้านหน้าช่วงไหนเราอยากใช้มันมีแดดนิดๆหน่อยๆทั้งสองฝั่งแล้วก็ไปใช้ระเบียงด้านข้างนะคะเพราะฉะนั้นก็เราจะออกแบบบ้านที่มีระเบียงค่อนข้างใหญ่เนี่ยอยู่เสมอส่วนพื้นที่ชั้น2ก็คือพอขึ้นบันไดมาปุ๊บตรงนี้ก็จะมีระเบียงอีกที่ชั้น2เช่นเดียวกันซึ่งก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านหลังบ้านส่วนที่เหลือก็จะเป็น2ห้องนอน3ห้องนอนโทษนะคะแล้วก็มีห้องน้ำห้องทำงานไปเพราะฉะนั้นบ้านทั้งหมดเนี่ยก็เป็นบ้านที่ไม่ได้ใหญ่มากนักส่วนหลังคาเองก็จะเห็นว่าเหนือส่วนที่เป็นระเบียงชั้นบนเนี่ยหลังคาก็จะเป็นหลังคาโปร่งๆแล้วก็มีระแนงไม้ช่วยบังแดดอันนี้ก็จะพูดถึงว่าลักษณะของบ้านอันนี้มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่แต่ก่อนนี้เราจะคุ้นเคยกับการใช้ไม้ในการสร้างบ้านที่เป็น traditional ของประเทศไทยแต่ว่าหลังๆก็ด้วยความที่ทั้งความต้องการหรือว่ารูปลักษณ์ของสิทธิ์ของความต้องการของทั้งเจ้าของบ้านเองหรือแม้แต่สถาปนิกก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็ในขณะเดียวกันไม้เนี่ยก็เป็นวัสดุที่มีราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆก็เลยแล้วก็คนก็อาจจะมีความศักยภาพในการดูแลวัสดุที่เป็นไม้เนี่ยน้อยลงการออกแบบบ้านโดยที่ใช้ไม้ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเห็นน้อยลงเราก็เห็นคนใช้เป็นก่ออิฐฉาบปูนมากกว่าคราวนี้อันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของทั้งตัวเราเองในฐานะสถาปนิกกับคนที่เป็นเจ้าของบ้านคือเราได้คุยกันแล้วเนี่ยเรามีความเห็นในเรื่องการใช้ไม้เป็นในทิศทางเดียวกันก็คือเจ้าของเขาก็ชอบอยู่แล้วแล้วเขาก็ยินดีที่จะอยู่กับไม้มากกว่าที่จะเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่ผนังทำด้วยไม้แทบจะทั้งหมดเลยคือไม่ได้ใช้ผนังก่ออิฐฉาบปูนเลยยกเว้นบริเวณที่เป็นห้องน้ำซึ่งเราก็แค่ยังคงเป็นกังวลอยู่นิดหน่อยว่าถ้าเราไม่ใช้ก่ออิฐฉาบปูนเลยมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการรั่วหรืออะไรมากขึ้นซึ่งเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำผนังที่ทำด้วยไม้แบบนี้ทั้งหมดบ่อยมากนักให้กับบ้านลูกค้านะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็อาจจะยังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องไม้หรือบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราค่อนข้างดีใจที่เรามีโอกาสที่จะทำในลักษณะนี้ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่บ้านไทยสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้ไม้ตลอดเพียงแต่ว่าพอเรามาทำในยุคสมัยนี้มันก็จะมีเรื่องของการเอา
โครงสร้างที่เป็นเหล็กเนี่ยเข้ามาประกอบกันกับการใช้ไม้แล้วก็บ้านหลังนี้จะค่อนข้างมีความเป็นระบบมอดูล่ามากกว่าที่ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่สมัยใหม่นิดนึงเอามาใช้กับลักษณะของการแบ่งผนังบ้านนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะเห็นเรื่องของระเบียงที่เมื่อกี้พูดถึงระเบียงชั้นล่างชั้นบนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้านก็จะเห็นอีกว่าด้านล่างตรงนี้ก็จะมีระเบียงใหญ่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีระเบียงแล้วก็ตรงนี้ก็คือบริเวณของหลังคาที่เราเปิดรับแสงแล้วก็มีตัวระแนงช่วยบังแดดอันนี้ก็ให้เห็นว่าทางด้านข้างๆเนี่ยระเบียงที่เมื่อกี้พูดถึงเนี่ยมีบรรยากาศยังไงนะคะคราวนี้ระเบียงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สำคัญสำหรับบ้านที่จัดว่าเป็น tropical design เพราะฉะนั้นอย่างบ้านหลังเนี้ยอย่างที่ได้กล่าวไปก็จะมีพื้นที่ระเบียงค่อนข้างเยอะด้านหน้านะคะเมื่อกี้ด้านข้างอันนี้ก็ตอนกลางคืนเนี่ยวิถีชีวิตของเจ้าของบ้านเองก็ออกมาใช้ระเบียงค่อนข้างเยอะเป็นพื้นที่ที่สามารถใช้ได้เกือบจะทั้งวันอันนี้ก็จะเป็นพวกรายละเอียดของวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างคือเราอย่างที่แจ้งไปว่าเราใช้โครงสร้างเหล็กเป็นหลักแล้วก็มีไม้นี่ก็จะเป็นไม้ที่คละกันก็คือใช้ไม้เก่าส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นไม้จากป่าปลูกที่เขาไม่ช่างเขาไม่สามารถที่จะหาไม้เก่าได้ทั้งหมดก็เลยเอาไม้จากป่าปลูกอีกส่วนหนึ่งแล้วก็มาคละกันไปเลยคราวนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะให้ความคิดเห็นเพราะว่าเจ้าของบ้านจำนวนมากเนี่ยจะชอบใช้ไม้อย่างเดียวแล้วก็ชอบให้ไม้เนี่ยออกมาแล้วสีสันหน้าตาเหมือนกันหมดแล้วก็เวลามีตาไม้ก็จะไม่ชอบคราวนี้จริงๆเนี่ยถ้าเรานึกถึงว่าเรากำลังอยู่ในโลกที่มีทรัพยากรจำกัดมากแล้วก็สิ่งที่เราชอบไม่ชอบในฐานะผู้บริโภคเนี่ยมันก็จะเป็นตัวไปสร้างตลาดของการใช้ทรัพยากรอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็เสนอว่าจริงๆแล้วในการใช้ไม้อย่างเช่นบ้านหลังนี้เนี่ยจะใช้ไม้หลายอย่างคละกันแต่เป็นไม้ที่เหมือนกับอยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าแล้วก็การลงโคตติ้งเพื่อที่จะรักษาเนื้อไม้เนี่ยก็ลงเป็นใสหมดไม่ได้พยายามที่จะใช้สีเพื่อที่จะดึงให้ไม้ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นสีเดียวกันแต่สิ่งที่เรามองว่าแล้วก็ไม้ที่มีตาบ้างเราก็สื่อว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของไม้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้มันเสียหายกับการอยู่อาศัยมันก็ทำให้ไม้จำนวนเวลาเราตัดต้นไม้มาต้นหนึ่งเราก็ใช้ทุกส่วนได้เต็มที่ไม่ต้องมีการคัดเอาส่วนที่เราบอกว่าเป็นตาไม้เอาไปทิ้งหรือเอาไปขายเป็นอย่างอื่นที่มันอาจจะมีมูลค่าหรือความสวยงามน้อยลงคราวนี้ถ้าเรายอมรับในประเด็นเหล่านั้นได้เนี่ยจริงๆบ้านหลังนี้เนี่ยในฐานะผู้ออกแบบเองเราจะรู้สึกว่าเวลาเราไปที่บ้านแล้วมันมีไม้อยู่หลายประเภทมีหลากหลายสีมันดูมีมิติมากกว่าที่มันจะกลายเป็นเหมือนกับไม้สีเดียวกันหมดแล้วมันก็ทำให้เราเห็นธรรมชาติของตัวสีไม้ลายไม้เองมันก็มีอ่อนบ้างแก่บ้างมันเป็นการใช้ทรัพยากรที่เต็มที่มากขึ้นในขณะเดียวกันมันก็ช่วยทำให้เวลาที่เราอยากมีไม้ใช้ในบ้านเนี่ยคอสมันก็จะลดลงถ้าเรายินดีที่จะไม่ต้องเอาไม้ที่เป็นแบบคัดเฉพาะลวดลายคัดเฉพาะสีสันหรืออะไรบางอย่างออกไปนะคะอันนี้เป็นความคิดเห็นของเราในฐานะสถาปนิกแล้วก็จริงๆก็ทุกคนก็ใช้ทรัพยากรร่วมกันหมดลูกค้าของเราหลายคนก็มีความคิดเห็นที่คล้ายกันบ้างก็มีบางคนที่ยังคงไม่ได้มีความคิดเห็นเหมือนกันสักทีเดียวเราก็จะปรับแล้วก็พูดคุยกันไปก็บางทีเราก็ยังใช้ไม้แบบเดียวทั้งหลังก็มีตามปกตินะคะอันนี้ก็จะให้เห็นเหมือนกับบรรยากาศของการเอาไม้เนี่ยมาใช้กับการออกแบบแล้วก็สิ่งที่เราใช้บ่อยก็คือพัดลมห้อยเพดานอันนี้มันก็เป็นอารมณ์ของลักษณะของ tropical design ที่มีการกรองแสงอันนี้คือบริเวณหลังคาเหนือระเบียงอ
อันนี้นี่ก็อยากจะพูดถึงไอ้ตัวมอจูล่านะคะอีกครั้งหนึ่งกับวัสดุที่เมื่อกี้พูดถึงไม้ไปแล้วแล้วก็อันนี้ก็เป็นการตีไม้ซ้อนเกล็ดแต่ว่าอย่างบางจุดเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้เป็นไม้ทั้งหมดส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของความสวยงามภาพรวมคือมีความหลากหลายของวัสดุที่ใช้อยู่ร่วมกันซึ่งพวกนี้จะเป็นซีเมนต์บอร์ดอันนี้ก็เป็นบริเวณของครัวเพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นบรรยากาศของอย่างเช่นตัวพื้นเองเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นพื้นคอนกรีตเลยคือใช้เป็นตรงไม้เหมือนบ้านสมัยก่อนคานเป็นเหล็กโครงสร้างหลักเป็นเหล็กเสร็จแล้วก็เป็นตรงไม้เราใช้พื้นไม้ด้านบนมันก็กลายเป็นฝ้าชั้นล่างไปด้วยเราก็รู้สึกว่ามันก็ประหยัดทรัพยากรดีนะไม่ต้องไปมีฝ้าเพิ่มเติมแล้วก็ใช้ไม้นี่แหละเป็นฝ้าเลยแต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะต้องคิดมากขึ้นก็คือว่าสมัยเนี้ยทุกคนก็จะเดินไฟฟ้าซ่อนเอาไว้ในฝ้าพอเราไม่มีฝ้าแล้วเราจะเดินไฟฟ้ายังไงให้มันดูไม่น่าเกลียดมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเอามาคิดในดีเทลเพิ่มเติมซึ่งเดี๋ยวจะมีรูปให้เห็นแต่ว่าอย่างเราก็จะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยมันก็อบอุ่นแล้วมันก็มีสเกลของความเป็นสเกลของคนเนี่ยอยู่ในบ้านมากกว่าลักษณะของบ้านก่ออิฐฉาบปูนทาสีธรรมดาคราวนี้อย่างพื้นเนี่ยค่ะคือมันพื้นชั้นล่างเราก็จะเป็นห่วงเหมือนกันว่าเรื่องของความชื้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็เลยทำพื้นชั้นล่างเนี่ยเป็นพื้นชั้นล่างเป็นพื้นคอนกรีตแต่พื้นชั้นบนเนี่ยจะไม่ใช่แต่วัสดุพอมันมิกซ์กันรวมๆกันไปแล้วมีปูนเปลือยบ้างมีเหล็กบ้างมีไม้จริงบ้างมีแผ่นซีเมนต์บอร์ดบ้างมันก็สามารถที่จะออกมาให้ความเป็นบ้านที่อบอุ่นน่าอยู่ได้อันนี้ก็จะเป็นจากบริเวณที่เป็นห้องทานข้าวมองทะลุออกไปตรงระเบียงนะคะด้านนอกอันนี้ก็คือการใช้พื้นที่ของ tropical ก็คือใช้พื้นที่ข้างนอกข้างในผสมกันไปฝนตกก็ถ้าระเบียงเราใหญ่จริงๆเวลาฝนตกเราก็ยังสามารถใช้พื้นที่ระเบียงได้ในระดับหนึ่งไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเข้ามาอยู่ข้างในตลอดเวลาแล้วก็จะเห็นว่าจะมีประตูหน้าต่างอยู่ค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะเปิดให้มันมีการไหลเวียนของลมคือรับลมได้ดีแต่ว่าหน้าต่างเหล่านี้จะมีพื้นชั้น2หรือระเบียงชั้น2เนี่ยคลุมอยู่หรือถ้าเป็นชั้นบนก็จะมีหลังคาคลุมอยู่เพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันเข้ามาในบ้านน้อยที่สุดเท่าที่สามารถอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเมื่อกี้ก็เป็นลักษณะของครัวนะคะรูปแบบของครัวโทษค่ะโอเคคือคนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยตัวภรรยาเขาก็เป็นคนท้องถิ่นที่นั่นคุณแม่เขาก็อยู่ที่นี่ด้วยส่วนสามีเขาจะเป็นคนเบลเยียมที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปมาคืออันหนึ่งที่เราคิดว่าสำคัญในการออกแบบบ้านก็คือความเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขาควรจะต้องรู้สึกว่าเวลาเขาอยู่ในบ้านที่เราออกแบบมันก็ยังรู้สึกว่าเป็นบ้านเขายังรู้สึกว่าเป็นตัวเขาอยู่คือถ้าสมมติว่าเราออกแบบอันนี้เป็นความคิดเห็นของ Space Time นะคะในฐานะสถาปนิกว่าถ้าเราออกแบบบ้านแล้วมันกลายเป็นเหมือนบ้านของ Space Time ที่ลูกค้าต้องเข้ามาอยู่ในบ้านของ Space Time อันเนี้ยมันก็ไม่เหมาะกับความเป็นบ้านของคนนั้นๆดังนั้นเราก็พยายามจะดึงคาแรคเตอร์ของครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยเข้ามาอยู่ในการออกแบบของเราด้วยอันนี้ก็จะเป็นชั้นบนเราก็จะเห็นว่าใช้ไม้แทบจะทั้งหมดเลยแล้วก็ฝ้าก็จะเป็นฝ้าลักษณะของฝ้าที่ตอบรับกับรูปทรงหลังคาจั่วนะคะอันนี้ก็จะเป็นมุมในห้องนอนในห้องน้ำเฟอร์นิเจอร์ก็จะไม่ได้เยอะมากแล้วก็อย่างลักษณะของเตียงเนี่ยก็จะแบบง่ายๆเลยเป็นเตียงเป็นแผ่นไม้1แผ่นไม่ต้องมีหัวเตียงไม่ต้องมีอะไรเป็นพิเศษข้างล่างก็ทำลิ้นชักเก็บของเพราะเราคิดว่าความเรียบง่ายเนี่ยคือคำว่า tropical มันไม่ใช่แค่เรื่องของอุณหภูมิสภาพดินฟ้าอากาศแดดหรืออะไรมาจากทางนั้นมันเป็นเรื่องของวิถีชีวิตที่เรียบง่ายด้วยความเป็น tropical มันเป็นเรื่องของวิถีชีวิตด้วยแล้วจริงๆมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องอะไรอีกเยอะแยะมากมายซึ่งเดี๋ยวอาจจะได้คุยกันตอนท้ายทีนี้อันนี้ก็คือลักษณะของการที่เราพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องการเดินไฟที่จะมาถึงสวิตช์หรือปลั๊ก
ที่เราไม่ได้ซ่อนในผนังอีกต่อไปละเพราะว่าเราไม่มีความหนาของผนังก่ออิฐฉาบปูนที่จะไปซ่อนท่ออยู่ในผนังที่จะไปซ่อนฝังปลั๊กอยู่ในผนังหรือฝังสวิตช์ในขณะเดียวกันตรงฝ้าเองเราก็ไม่มีฝ้า2 ชั้นที่เราจะไปซ่อนท่อเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งก็คือความปราณีตเรียบร้อยของช่างก็จะต้องมีความปราณีตเรียบร้อยมากขึ้นซึ่งจริงๆตรงนี้เป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิดในการในส่วนของทีมก่อสร้างด้วยว่าเราอยากให้ทีมก่อสร้างเนี่ยได้ก่อสร้างกับลักษณะของแบบหรือลักษณะของดีไซน์ที่ต้องอาศัยความปราณีตด้วยเพราะว่าจริงๆชีวิต tropical เนี่ยเป็นชีวิตที่ปราณีตได้เพราะว่าเรามีอุณหภูมิเรามีทรัพยากรเรามีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราลำบากมากจนเกินไปจริงๆชีวิตสบายเลยล่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้เวลากับความปราณีตได้หลายอย่างคราวนี้อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของท่อไฟที่เราเดินลอยแล้วตอนเราก็เลยไปเลือกใช้อย่างมันอย่างกล่องไฟก็เราก็ต้องให้ช่างเขาทำขึ้นมาแล้วก็อันนี้จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นตัวสวิตช์ไฟของประเทศไทยหรอกนะคะคือสวิตช์ไฟสมัยก่อนแล้วก็เอามาจากทางยุโรปอันนี้ก็คือเป็นสวิตช์ไฟแบบย้อนยุคของทางยุโรปที่หาซื้อได้ในประเทศเราอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัววัสดุที่ใช้แล้วก็หน้าต่างบานเกล็ดเนี่ยเป็นอะไรที่จริงๆถ้าสมมติว่าเราดูสถาปัตยกรรมบ้านของประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์ซึ่งเขาก็จะมีช่วงหน้าที่อากาศเขาไม่ได้ถึงกับหนาวมากแล้วก็อากาศเขาไม่ชื้นเท่าเราแล้วก็เขาก็จะมีลมค่อนข้างดีเราก็จะเห็นวิวัฒนาการในการใช้หน้าต่างบานเกล็ดเนี่ยค่อนข้างเยอะมีการดีไซน์ใหม่ๆอย่างในประเทศไทยเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนเอาเข้ามาคือ Space Time จะชอบหน้าต่างบานเกล็ดมากเพราะว่าคือ1เราคิดว่าสเกลมันสวยแล้วก็2เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดหน้าต่างตอนช่วงฝนตกได้ด้วยถ้าเรามีหลังคาที่ยื่นไปฝนเราแง้มไว้เราก็ยังได้ลมเข้ามาแต่ถ้าสมมติว่าเรามีลักษณะของหน้าต่างที่เป็นหน้าต่างบานเลื่อนบานใหญ่ๆเนี่ยมันก็อาจจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ยากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นหน้าต่างบานเกล็ดเป็นอะไรที่เราชอบใช้ถ้าเรามีโอกาสแล้วก็อันนี้ก็เป็นนิดนึงที่ปกติจะไม่ค่อยได้ทำหรอกค่ะที่จะมีเหมือนกับห้องน้ำหลุดออกไปอยู่ข้างนอกแบบนี้คราวนี้บางครั้งก็คือว่าการที่จะมีห้องน้ำชั้นล่างอยู่ภายในตัวแปลนเนี่ยมันไม่ลงตัวคิดยังไงมันก็ไม่ลงตัวเราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นเราก็เอาห้องน้ำเล็กๆเนี่ยเอาไปไว้ข้างนอกไปเลยแล้วก็กึ่งเอาท์ดอร์นิดๆซึ่งมันก็เป็นอะไรที่อย่างรูปที่เห็นนะคะมันก็ลงตัวดีฝนตกแรงๆก็มีสาดนิดหน่อยพอกำลังสนุกแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปในช่วงก่อสร้างด้านหลังแล้วก็เราก็จะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นคุณแม่นะคะของเจ้าของบ้านแล้วก็เด็กๆแถวนั้นเขาก็จะมาเล่นวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในบ้านอันนี้ก็จะเป็นรูปที่เราจะรู้สึกดีเสมอถ้าเรารู้สึกว่าคนที่เขาช่วยเราสร้างบ้านนี่เขาก็มีความสุขไปด้วยกับการสร้างบ้านหลังนี้อันนี้ก็เป็นน้องๆในทีมงานนะคะแล้วก็เวลาเราไปประชุมที่หน้างานอย่างเงี้ยมันก็ต้องเข้าอารมณ์กับตัวบ้านที่เราออกแบบนะก็ไม่ต้องตั้งโต๊ะแล้วปูเสือประชุมงานกับผู้รับเหมาเลยซึ่งเราคิดว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของเดี๋ยวนี้เราจะพูดเรื่องคำว่ารักโลกบ่อยเราจะพูดเรื่องของการออกแบบเพื่อความยั่งยืนบ่อยวิถีคนไทยเนี่ยเป็นวิถีของความเรียบง่ายใช้ทรัพยากรน้อยเรามีอย่างเงี้ยเราก็นั่งได้ละเราไม่ต้องมีโต๊ะมีเก้าอี้เราประหยัดทรัพยากรทำโต๊ะเก้าอี้ไปหลายตัวเลยจริงๆแล้วถ้าคิดดูนะคะเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตเรียบง่ายของเราเนี่ยเป็นอะไรที่เวิร์กมากอันนี้เจ้าของบ้าน2คนนี้นะคะ2คนนี้เป็นผู้รับเหมาอันนี้ลูกน้องแล้วก็อันนี้ที่ฉันเองเป็นคนถ่ายรูปก็เป็นวันที่บ้านเกือบเสร็จละเราก็เลยเฉลิมฉลองกันนิดหน่อยก็ใช้พื้นที่ตรงระเบียงปูเสื่อนะคะแล้วก็เราโชคดีที่เราได้ผู้รับเหมาซึ่งอยู่ที่นั่นแล้วเขาก็บังเอิญเป็นสถาปนิกด้วยก็เลยช่วยชีวิตสถาปนิกตัวจริงเอาไว้ได้เยอะมากแล้วก็อันนี้ก็จะพี่เหลืออีกกี่นาที10 นาทีเนาะโอเคคราวนี้บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของครอบครัวดิฉันเองอยู่ที่ปากช่องนะคะก็เป็นบ้านหลังเล็ก
ก็จะเห็นสิ่งที่อาจจะคล้ายๆกันกับที่คุยเรื่องบ้านหลังแรกว่าเราจะมีระเบียงเราจะให้ความสำคัญกับพื้นที่ระเบียงเสมอพื้นที่ระเบียงนี้จะใหญ่กับอันเนี้ยจะมีใต้ถุนสูงซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าบ้าน traditional ต่างจังหวัดของประเทศไทยก็คือเป็นบ้านยกใต้ถุนสมัยก่อนก็อาจจะยกใต้ถุนด้วยการที่อันนี้สิงสาราสัตว์พยันตรายกลางวันก็เอาไว้ใช้ทำงานอะไรต่างๆแต่เดี๋ยวนี้มันก็อาจจะมีฟังก์ชันที่ต่างกันไปเช่นเอาไว้จอดรถคราวนี้ในการที่เราจะทำบ้านเรายกใต้ถุนขึ้นมาเนี่ยจริงๆมันเหมือนกับเราเพิ่มคอสหรือเพิ่มราคาอีกเพียงไม่มากเสาเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยแต่เหมือนกับเราได้พื้นที่ขึ้นมาแบบเป็น2 เท่าที่เราจะใช้ทำอะไรก็ได้มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะมีเงินเท่านี้เราจะทำยังไงให้เรามีพื้นที่ในการทำอะไรต่างๆมากขึ้นแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวนี้คนจำนวนมากก็มีรถก็จะต้องนึกถึงว่าจะจอดรถยังไงที่เราจะจากที่จอดรถเดินขึ้นไปที่บ้านเราอาจจะไม่โดนฝนมากเกินไปรถไม่ตากแดดไม่ร้อนอะไรต่างๆนานาใต้ถุนก็จะเป็นพื้นที่ที่เพอร์เฟกต์ในการทำสิ่งนั้นส่วนแต่ละครอบครัวจะใช้พื้นที่ใต้ถุนทำอะไรอีกอันนี้ก็แล้วแต่ละครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กชอบทำอะไรกันบ้างอย่างของเราก็ครอบครัวเล็กๆค่ะมีกันไม่กี่คนแล้วก็ไม่มีเด็กเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่ข้างบนกันเป็นหลักพื้นที่ข้างล่างก็ใช้ในการจอดรถใช้เป็นพวกห้องเครื่องห้องเก็บของทำนองนี้แต่ว่าถึงแม้จะแก่ๆกันแล้วแต่ก็ยังชอบโลชิงช้ากันอยู่นะคะก็เลยมีชิงช้าด้วยที่ระเบียงอันนี้ก็จะเป็นภาพให้เห็นนะคะว่าเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยสีเขียวแล้วก็อันนี้เป็นทางเข้าโครงการอยู่ในโครงการอันนี้คือบ้านที่ทางเราออกแบบนะคะเราจะใช้เมทัลชีทเป็นหลังคาบ้านบ่อยบ้านหลังนี้จริงๆหลังคาแบบใหญ่มากเลยอันนี้เวลาเราทำคือตัวพื้นที่ก็มีประมาณนี้เกือบไม่ถึงครึ่งไร่ดีอันนี้ก็เมทัลชีทข้อดีของมันก็คือการที่แบบเวลาที่มันเป็นวัสดุที่บางแล้วก็เราจะเรียกว่ามันไม่ค่อยมีมวลไม่ค่อยมีแมสมันจะไม่ค่อยอมความร้อนเอาไว้นานคือบางทีเนี่ยเราจะนึกถึงว่ามันเป็นเหล็กเราจะรู้สึกว่ามันร้อนเนาะมันเป็นเหล็กนี่มันต้องร้อนคือเวลามันโดนความร้อนแล้วเอามือไปแตะเนี่ยมันร้อนแต่สมมติว่าเมื่อไหร่แดดลมตกปุ๊บเนี่ยด้วยความที่มันบางมากเลยแป๊บเดียวเนี่ยมันแบบคายความร้อนออกไปสู่เพราะว่าในท้องฟ้าเนี่ยตอนกลางคืนไม่ใช่ตอนกลางคืนพอพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยอุณหภูมิที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันจะตกลงอย่างรวดเร็วเราไม่ได้เหาะขึ้นไปอยู่บนนั้นเราก็เหมือนกับไม่ค่อยได้สัมผัสเราอยู่แต่บนดินแต่จริงๆเนี่ยพออุณหภูมิตกปุ๊บความร้อนที่อยู่หมายถึงอุณหภูมิลงต่ำเพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยความร้อนที่สะสมอยู่ในเมทัลชีทก็คือแป๊บเดียวเนี่ยมันจะคายออกไปจนหมดเพราะฉะนั้นมันจะทำให้บ้านเนี่ยเย็นเร็วขึ้นนะคะแต่ metal sheet ถ้าพูดถึงเรื่องของ environmental friendly ก็มีข้อไม่ดีเพราะว่า ขั้นตอนในการแปรรูปจากเหล็กอลูมิเนียมหรืออะไรต่างๆมาจนกระทั่งเป็น metal sheet มาใช้งานนี่มันใช้พลังงานเยอะแต่ว่ามันก็อยู่ยงคงกระพันใช้ไปได้นานมันก็มีข้อดีข้อเสียแต่ว่าเราก็คิดว่าเทวดาอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆมันสะท้อนแสงเยอะมากเวลาเรานึกถึงเรื่อง tropical design นี่ถ้าเราคิดจริงๆลึกๆนี่เราก็ต้องนึกถึงเทวดาด้วยนะคะว่าเทวดามีบทบาทเยอะค่ะคราวนี้เดี๋ยวขอกลับไปตรงนี้นิดนึงคือบ้านหลังเนี้ยถึงแม้มันดูเหมือนกับว่ารอบๆเนี่ยมันเขียวๆโล่งๆหมดเลยแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันก็เป็นที่คนอื่นนะคะเราก็ไม่ทราบหรอกว่าในที่สุดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างรอบๆคราวนี้บ้านที่อยู่ต่างจังหวัดมันก็คือบ้านที่เราอยากจะใช้ชีวิตเพื่อที่จะรีแลกซ์อยู่ท่ามกลางธรรมชาติบางครั้งเราก็ต้องออกแบบบ้านเพื่อที่จะเหมือนกับสร้างธรรมชาติของเราเองขึ้นมาเพราะฉะนั้นบ้านหลังเนี้ยไอเดียก็คือเหมือนกับเราจะทำป่าเล็กๆของเราขึ้นมาเองเพื่อที่จะให้ป่าเนี่ยมันล้อมรอบบ้านเราเพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้ก็จะปลูกต้นไม้จริงๆถือว่าเป็นพวกพันธุ์ต้นไม้ใหญ่แล้วแต่จะปลูกค่อนข้างชิดๆกันหน่อยเพื่อที่ว่าเราไม่ต้องใช้เวลาในการรอมันโตเยอะมากมันก็เริ่มเป็นป่าให้เราได้แล้วรูปนี้จริงๆถ่ายประมาณเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะตอนนี้ต้นไม้พวกนี้ก็เริ่มโตขึ้นอันนี้ก็จะเป็นภาพของ
ต้นไม้ที่เราปลูกด้านข้างอย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องทิศเหนือใต้ออกตกทิศเนี้ยจะเป็นทิศหันไปทางตะวันตกซึ่งจริงๆเป็นทิศที่มีความร้อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็นึกถึงว่าเราจะทำยังไงที่เราจะได้ความเป็นส่วนตัวด้วยมองออกไปจากบ้านมองไปเห็นสิ่งที่มันเขียวๆเป็นต้นไม้ด้วยแล้วก็ช่วยบังแดดให้เราด้วยต้นนี้เป็นต้นไม้ไม่ท้องถิ่นนะคะอันนี้เป็นต้นมะฮอกกานีต้นมะฮอกกานีข้อดีก็คือโตเร็วใบหนาใบไม่ค่อยร่วงเหมาะที่จะเป็นต้นไม้บังแดดให้อันนี้ก็จะเป็นแปลนบ้านก็จะเห็นว่าชั้นบนเนี่ยพอขึ้นบันไดมาตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงค่อนข้างใหญ่ระเบียงนี่เข้าไปประมาณสัก 35% ของพื้นที่บ้านทั้งหมดอันนี้ก็เป็นอย่างที่ตอนแรกพูดไปนะว่าบ้าน tropical เนี่ยระเบียงต้องใหญ่บ้านหลังนี้ก็เป็น2 ห้องนอนง่ายๆมีห้องน้ำยื่นๆออกมาบ้างอันนี้ก็จะเป็นมุมมองต่างๆนะคะของตัวบ้านคือคิดว่าเขาคงจะเห็นนะว่าลักษณะของบ้านที่เราออกแบบมักจะเป็นบ้านที่ก็ดูในระดับหนึ่งก็ค่อนข้างเหมือนธรรมดาหน่อยแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มีอะไรของมันบางอย่างที่ทำให้มันไม่ธรรมดาซะทีเดียวเพราะว่าเราคิดว่าจริงๆเนี่ยทุกอย่างมันก็ควรจะเป็นธรรมดานั่นแหละมันไม่ควรจะไม่ธรรมดาซะจนเกินไปความไม่ธรรมดามันนำมาซึ่งอะไรวุ่นวายอีกมากมายแต่ว่าทุกคนทุกยุคทุกสมัยทุกเราอยู่กันเราจะต้องมีความเป็นตัวของเราเองด้วยในสังคมบ้านมันก็เหมือนกันมันก็ต้องมีความเป็นตัวของเราเพราะฉะนั้นมันก็คือเริ่มต้นจากความเป็นธรรมดาแต่มีความเป็นปัจเจกของแต่ละคนมันก็จะเกิดเป็นความที่ไม่ธรรมดาเป็นคนละนิดละหน่อยความเพี้ยนความบ้าบอความน่ารักความอะไรก็ว่าไปนะบ้านมันก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา ค่ะอันนี้ก็จะขอเดี๋ยวจำตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะเดี๋ยวจะพูดถึงแล้วก็อย่ากลัวเรื่องฝนมากไปคือบันไดเนี้ยก็เป็นบันไดที่เวลาฝนตกมันก็จะเปียกคราวนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเกิดมานี้ฉันจะต้องไม่โดนฝนเลยเพราะโดนฝนปุ๊บเดี๋ยวฉันต้องเป็นหวัดแน่นอนถ้าเราคิดอย่างนั้นแล้วเราไม่เอาตัวเราไปโดนฝนเลยพอเราโดนฝนปุ๊บเราก็จะเป็นหวัดแน่นอนแต่ถ้าสมมติว่าเราคิดอีกแบบว่าคนเราเกิดมามันก็ต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้นั่นแหละก็เอาตัวเราไปเจอกับสิ่งเหล่านี้บ้างเราก็จะมีภูมิต้านทานที่ดีอันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นไปบันไดนี้เวลาฝนตกก็โดนฝนนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องตรงนี้อีกนิดนึงที่มันยื่นมาจะเห็นว่าใช้หน้าต่างบานเกล็ดเยอะหน้าต่างบานเกล็ดข้อดีอีกอย่างราคาถูกค่ะของบ้านตัวเองนี่ใช้เยอะเลยคราวนี้เราก็จะมีพวกวัสดุต่างๆที่เรารู้สึกว่าบ้านหลังนี้ใช้ก่ออิฐฉาบปูนเป็นหลักแล้วก็ถ้าเรามองว่าถ้าเกิดเราทำปล่อยมันเป็นก่ออิฐฉาบปูนทั้งหลังอะบางทีมันก็เหมือนกับดูแข็งเกินไปนะบางครั้งมันก็ต้องการวัสดุอย่างอื่นเข้ามาปลดปล่อยความแข็งลดความแข็งตรงนี้ลงไปบ้างพอดีโดยส่วนตัวแล้วก็ในฐานะเป็นสถาปนิกเนี่ยเราค่อนข้างชอบการใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติหน่อยเพราะฉะนั้นอันนี้ถึงแม้มันจะไม่ใช่ธรรมชาติเต็มร้อยแต่มันก็คือเป็นพวกแผ่นซีเมนต์บอร์ดประเภทหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเห็นว่าพื้นที่ภายในพื้นที่ภายนอกมันก็จะคอนเนคกันค่อนข้างเยอะอันนี้ก็แบบอย่างนี้เลยค่ะชีวิตที่ต้องการเวลาไปที่บ้านหลังนี้ซึ่งเราเนี่ยจะเริ่มเห็นว่าต้นไม้ที่ปลูกไว้ภายในเวลาไม่ถึง3 ปีเนี่ยเราก็แทบจะมีป่าส่วนตัวของเราได้เล็กๆแล้วก็ถ้าคนที่มีที่อยากที่จะสร้างบ้านเราก็รู้ว่าป่าในประเทศไทยมันไม่พอคราวนี้บางทีถ้าเรามัวแต่ไปหวังพึ่งคนอื่นในการปลูกป่าให้เรามันก็จะไม่เกิดแต่ว่าถ้าเรามีที่เรามีบ้านเราบอกว่าเราก็ปลูกป่าเล็กๆในบ้านเราได้นะเวลาเราออกแบบเราก็อย่าไปใช้พื้นที่ทำอย่างอื่นไปซะหมดเราก็ให้มีพื้นที่ส่วนหนึ่งเนี่ยช่วยสำหรับปลูกป่าของเราเองซึ่งป่าของเราในที่สุดมันก็คือป่าของคนทั้งโลกเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นภาพเร็วๆนะคะขอบคุณทีมงานบ้านและสวนถ่ายรูปพวกนี้จะเป็นรูปของทีมงานบ้านและสวนนะคะอันนี้ที่เมื่อกี้บอกว่าให้จำผนังที่ยื่นคืออันนี้มันเป็นวิธีอา
จจะเหมือนกับแชร์กันว่าสถาปนิกบางทีเรามีวิธีแก้ปัญหายังไงเช่นว่าเรารู้ว่าบ้านห้องนั่งเล่นเราก็มีไม่ค่อยใหญ่มากเพราะเป็นบ้านหลังไม่ใหญ่คราวนี้ถ้าเกิดสมมติเราคนในบ้านก็อยากดูทีวีถ้าเราจะต้องมีโต๊ะหรือมีอะไรวางทีวีที่มันยื่นเข้ามาในตัวบ้านมันก็จะทำให้เหมือนกับที่นั่งเนี่ยมันไม่พอคราวนี้เราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ยื่นออกไปนิดนึงในการวางทีวีเป็นการแก้ปัญหาแบบง่ายๆแต่ว่าพอเราจะยื่นออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นประเด็นทันทีว่าแล้วจะทำยังไงให้มันดูดีจะก่อสร้างยังไงจะออกแบบยังไงให้มันดูดีคราวนี้ถ้าสมมติเราเป็นสถาปนิกที่ดีก็หมายถึงว่าเราเจอปัญหาเราแก้ปัญหาได้ดีก่อนแล้วเราเอาวิธีแก้ปัญหาของเราเนี่ยมาสร้างโอกาสหรือการทำให้มันดีขึ้นไปอีกเป็น2 เท่า 3 เท่าอย่างเช่นกรณีนี้ก็ไม่ทราบว่าคนอื่นจะเห็นด้วยหรือเปล่าว่ามันดีขึ้นไปอีกเป็น2 เท่า 3 เท่าแต่ว่าคือเราก็มองว่าบ้านหลังเนี้ยมุมเนี้ยการที่มันมีไอ้ตัวเนี้ยยื่นมามองจากภายนอกมันก็ดูดีขึ้นในเชิงของฟังก์ชันภายในมันก็แก้ปัญหาเวลาไม่ดูทีวีอยากจะรับแสงรับลมเข้ามาเต็มที่ก็เปิดหน้าต่างเวลาที่ต้องการที่จะดูทีวีต้องการความมืดด้านหลังบานเกล็ดเนี่ยมันไม่ต้องเป็นกระจกเสมอไปมันสามารถที่จะเป็นวัสดุอื่นที่ถึกได้ด้วยอย่างกรณีนี้เราใช้วัสดุสมัยใหม่ที่เรียกว่า compact laminate พวกนี้มันก็จะทนความชื้นทนน้ำได้ดีเยี่ยมเขาจะใช้ในแลบกันอะไรพวกนี้เป็นต้นหรือบางคนเขาก็ใช้เป็นแผ่นไม้ก็จะได้ความเป็นธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยบานเกล็ดก็อะไรนะสารพัดประโยชน์มากจริงๆแล้วก็ flexibility สูงอันนี้ก็จะเห็นว่าการที่ตัวนี้ยื่นออกมามันก็ทำให้บ้านมุมนี้ดูแบบหล่อขึ้นอีกนิดนึงถ้าเทียบกับว่ามันจะไม่มีตัวนี้ยื่นออกมาเลยเพราะฉะนั้นก็คือเราแก้ปัญหาด้วยการสร้างโอกาสให้มันดีขึ้นไปอีกเวลาหมดแล้วเดี๋ยวจะเริ่มไปเร็วๆขึ้นอันนี้ก็จะเป็นมุมต่างๆพวกนี้บางทีเวลาเราไม่ได้มีงบเยอะนะคะเราก็เอาไม้อย่างไม้พวกนี้จริงๆมันเป็นไม้ที่ปกติเขาจะใช้ทำโครงผนังซึ่งมันก็จะเป็นเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พูดอ่ะเป็นไม้สารพัดแบบเพราะมันจะเป็นเศษไม้ที่เหลือแต่ว่าเศษไม้ที่เหลือมันก็มีคุณค่าไม่น้อยกว่าไม้ที่สวยที่สุดเพราะว่าเราไม่ถือว่าคนทุกคนหล่อเท่ากันอย่างนี้ละกันทุกคนหล่อและสวยเท่ากันมันอยู่ที่ว่าเราจะมองมันว่าคุณค่าของมันอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นอย่างสำหรับเราเองเนี่ยเราจะมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่เพียงราคาถูกแต่เป็นสิ่งที่มีความสวยงามในตัวของมันเองขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราเอามันมาใช้เพราะฉะนั้นต้นไม้ทั้งต้นมันต้องใช้ได้ทั้งหมดถึงจะคุ้มค่าโอเคแล้วก็การเลือกใช้วัสดุพวกนี้ก็เป็นของสำเร็จรูปหมดเลยนะคะการเลือกใช้วัสดุอย่างไม้พวกนี้ก็จะเป็นงานไม้เก่าสำหรับพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เรารู้จักร้านที่เชียงใหม่ที่เขาทำก็จะเอามาผสมผสานกันไปหรือแบบบางทีเนี่ยไม่มีที่เสาข้างล่างเป็นเสากลมๆหมดเลยไม่มีที่จะติดสวิตช์ไฟจะทำยังไงดีก็ต้องออกแบบที่ติดสวิตช์ไฟกันนิดหน่อยมันก็กลายไปเป็นเสน่ห์เล็กๆน้อยๆของตัวบ้านอันนี้บ้านหลังสุดท้ายอยู่ที่ระยองอันนี้พื้นที่จะค่อนข้างใหญ่นะคะอยู่ตรงนี้ที่ทั้งหมดคือตรงนี้บ่อที่เมื่อกี้เห็นคือตรงนี้แล้วบ้านจะอยู่แค่ตรงนี้นะคะบริเวณนี้บ้านนี้เป็นบ้านชั้นเดียวแล้วก็แบ่งทั้งหมดเป็น4 ส่วนแล้วก็ที่เหลือตรงนี้ก็เป็นระเบียงอีกเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า3 หลังเนี่ยระเบียงเยอะเสมออันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำด้านหน้าก็จะเห็นอีกว่าบ้านเราก็จะดูธรรมดามากนะคะแต่ธรรมดาแบบไม่ธรรมดาอะไรทำนองนั้นวัสดุก็จะเริ่มเห็นว่าเราชอบใช้ซีเมนต์บอร์ดแล้วชอบใช้การสร้างพวกแพทเทิร์นสิ่งที่มันเป็นมอจูล่าผสมผสานวัสดุเหล่านี้เข้าด้วยกันหน้าต่างเยอะเปิดได้โล่งอันนี้ก็มีการเอาผนังดินบดอัดเข้ามาซึ่งไม่ใช่เป็นอะไรที่โลคอลนะคะแล้วก็การสร้างพื้นที่ที่เป็นสวนอยู่รอบๆตัวบ้านอันนี้คือตัวผนังดินบดอัดใช้ดินจากหลายๆที่มันก็จะมีหลายๆสีคือเราคิดว่าดินก็เป็นวัสดุธรรมชาติที่น่าใช้
การที่จะมีช่องแสงจากด้านบนมันก็ช่วยทำให้ห้องสว่างขึ้นเพราะว่าเวลาเราใช้ไม้เยอะบางทีความสว่างมันก็จะลดลงอันนี้ก็การผสมผสานพวกวัสดุต่างๆก็จะเห็นว่าแทบจะทุกห้องอันนี้ก็จะเป็นผนังของห้องน้ำนะคะห้องน้ำที่เป็นกึ่งภายนอกภายในอันนี้ก็จะเป็นแทนที่จะฉาบด้วยปูนอันนี้ก็เป็นการฉาบดินแล้วก็อันนี้ประมาณ 5-6 สไลด์เป็นงานชื่อป่าในกรุงที่ไม่ใช่งานบ้านละบางท่านอาจจะเคยได้ไปเป็นของโครงการของปตท.อยู่ตรงถนนวงแหวนเนี่ยค่ะไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิอันนี้ก็เป็นการเอาผนังดินบดอัดมาทดลองใช้ในบ้านเราดูว่าใช้เทคนิคนี้แล้วเนี่ยมันจะสามารถทำเป็นอะไรได้บ้างคุณเป้ก็มีเอาไปวัสดุเดียวกันเนี่ยเอาไปทดลองใช้ในงานเป้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งเราก็คิดว่าดินเนี่ยเป็นวัสดุที่น่าสนใจอันนี้เป็นไซต์แปลนของทั้งหมดเมื่อกี้ที่เห็นก็คือเป็นทางเดินตรงนี้อันนี้ก็คือพื้นที่ทั้งหมดถ้าใครยังไม่เคยไปเยี่ยมชมก็ไปเยี่ยมชมได้นะคะคือสามารถที่จะแบบเดินเข้าไปดูได้เลยหรือจะนัดเขาก่อนล่วงหน้าไปกันเป็นกลุ่มก็ได้ก็เป็นมันเป็นโครงการปลูกป่าของปตท.ที่อยู่ภายในกรุงเทพทาง Space Time เราเป็นคนทำส่วนที่เป็นงานก่อสร้างตัวอาคารหรือพวกทางเดินทั้งหมดส่วนงานต้นไม้นี่ก็จะมีคนที่เป็นที่ปรึกษาที่เขาทำเรื่อง landscape design ที่ทำโครงการนี้อันนี้ก็เป็นหอสังเกตการณ์อันนี้ก็เอามาแถมให้ดูกันพอเป็นพื้นที่สาธารณะวัสดุมันก็จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับมีไม้จริงลดลงเพราะว่ามันดูแลลำบากแต่ว่าอันนี้เราก็คิดว่าการที่บางครั้งต้องทดลองใช้พวกวัสดุใหม่มันก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะอันนี้ก็ทีมงานเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะว่ามาพูดอยู่คนเดียวแต่ไม่ได้ทำงานคนเดียวเราทำงานกับน้องๆทีมงานอีก 7-8 คนก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Space Time แล้วก็วิธีคิดของเราก็หวังว่าจะเป็นอะไรที่คนที่เป็น Home Owner หรือว่าคนที่สนใจเรื่องสถาปัตยกรรมสนใจเรื่อง Tropical Architecture ก็จะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่ได้พูดคุยอธิบายไปแล้วบ้างนะคะขอบคุณมากค่ะค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับเซสชั่นแรกใน presentation นะคะกับอาจารย์กนิการัตนปรีดาคุณค่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะพี่เต้ค่ะนี่เป็นเพียงแค่เซสชั่นแรกของการนำเสนอนะในไอเดียยังมีไอเดียที่เรียกได้ว่าหลังจากนี้เชื่อได้ว่าไม่แพ้กันเลยมีความน่าประทับใจเมื่อกี้ฟังแล้วต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องจองเลยนะสัก60หนูเห็นภาพตัวเองนั่งอยู่ที่ระเบียงกว้างๆแบบ tropical design แล้วก็มีผมลอนตามสไตล์หนูมีขนตานั่งเก้าอี้ไม้โยกแล้วก็ถักโครเชต์ฟังเสียงฝนเพราะว่าบ้านต้องบ่งบอกความเป็นตัวหนูใช่ไหมคะเนี่ยหนูติดต่อไว้เลยค่ะครับผมจากงานที่อาจารย์กนิการเลือกมาให้เราดูนะครับเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วความหมายของคำว่า tropical design เนี่ยอาจารย์กนิการไม่ได้มองพูดถึงเรื่องแค่การออกแบบบ้านให้สอดคล้องกับบริบทหรือว่าการออกแบบบ้านให้สอดคล้องกับทิศทางแดดลมฝนซึ่งเป็นสิ่งที่สถาปนิกทำอยู่แล้วแต่ว่า tropical ในความหมายของอาจารย์คือการอยู่อาศัยของคนการมีการคิดเรื่องของให้เขาสอดคล้องกับรูปแบบการอยู่อาศัยเดิมนี่คือความเรียบง่ายที่นำเสนออีกอย่างหนึ่งครับที่อาจารย์บอกว่างานของอาจารย์เนี่ยหลายๆอันดูง่ายๆธรรมดาแต่ว่ามันมีความพิเศษตรงไหนก็ไม่รู้อันนี้ผมขอเสนอไอเดียนิดนึงแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าความเรียบง่ายที่ซ่อนอยู่มันก็คือความประณีตในการคิดในกระบวนการคิดไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเรื่องของสวิตช์ไฟเรื่องของการใช้งานจริงๆเรื่องของการเลือกใช้วัสดุที่มาของวัสดุโปรเซสของการคิดเพื่อความรักโลกรวมถึงบางโปรเจกต์อาจารย์คิดถึงเรื่องของรีเฟกที่จะเกิดกับเทวดาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับมันคือการคิดถึงภาพรวมเนี่ยทำให้งานมันไม่ต้องดูหวือหวามากแต่ว่ามันคือความละเอียดความประณีตในกระบวนการคิดนะครับถูกต้องบอกว่าเป็นงานที่เรียบง่ายแต่ว่าแฝงไว้ด้วยดีเทลแล้วก็ยังใช้งานได้ด้วยรวมไปถึงค่ะเป็นการใช้ทรัพยากรที่ชอบไอเดียนี้มากเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตาไม้หรือว่าส่วนต่างๆของไม้ก็ให้ความสำคัญที่เท่าเทียมกันนะไม่ได้เห็นว่าตาไม้นี่เราจะทิ้งไปเลยไม่ใช่นำมาดัดแปลงเป็นอย่างอื่นได้โอ้โหสุดยอดมากขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ประทับใจมาก แต่ว่าค่ะพี่เต้ขาปกเต้ค่ะหลังจากนี้ อันนี้เป็นเพียงไอเดียแรกสำหรับใครที่ชื่นชอบไอเดียเรื่องของความเรียบง่าย แต่หลังจากนี้ค่ะก็บอกว่ามีการออกแบบที่ทันสมัยด้วย จริงๆแล้วอีกทีมหนึ่งครับที่กำลังจะขึ้นมาก็คือสถาปนิกจากประเทศมาเลเซียคือทีม Design Collective Architects หรือว่าทีม DCA นะครับคือทีมเนี้ยทีมบ้านและสวนเคยไปเยี่ยมชมงานออกแบบของเขาที่มาเลเซียมาแล้วแล้วก็จุดเด่นของทีมนี้ก็คือการออกแบบบ้านโดยคำนึงถึงผู้อยู่อาศัยเป็นหลักก็คือเขาจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตของคนในบ้านเรียกได้ว่าเขาใช้คอนเซ็ปต์ง่ายว่าบ้านของเขาคือบ้านแบบสั่งตัดอะไรนะคะบ้านแบบสั่งตัดก็คือบ้านเหมือนเราตัดเสื้อผ้าอะไรครับแต่ว่าบ้านของเขาเนี่ยมีการปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับผู้บริโภคผู้อยู่อาศัยจริงๆนะครับก็มีการประยุกต์ได้ อย่างนี้ถ้าเป็นร้านอาหารนี่ก็เหมือนร้านอาหารตามสั่งเลย ไม่ต้องยึดติดกฎเกณฑ์สั่งอะไรก็ได้ใช่ครับอ๋อนะคะโอ้โหอยากจะทราบแล้วล่ะค่ะว่าเป็นยังไงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญเลย so this idea he just told me briefly about your ideas but I think it would be better for both of you to be up on the stage and tell all the guests about what is really what is really how to explain the picture of it so please everybody please give a very warm welcome to our special guest ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอต้อนรับนะคะมิสเตอร์เดวิดชานมันดินค่ะนะคะทั้งสองท่านเลยนะคะมิสเตอร์เดวิดชานและมิสเตอร์ชานมันดินค่ะ Good afternoon. I am David. My partner is Manin. Thank you, Room and Living Asian, for bringing us here. Yes, today's title is Redesign Bespoke. We are an office that specializes in houses. We are from Kuala Lumpur. We have started our office since about 14 years ago. Both of us are teachers. Actually, Manin is my first student. So I will start. With our office, we do a lot of models, and then we work a lot with the housewife, because housewife is a very important element in a house. Housewife have one concept. The concept is I know what I want until I see it. So therefore we do models. Like all places, we are teachers. When we teachers, we teach our students 3 areas. All the architects will understand this. Typology side. Just now we see Kanika do a lot of sites. Topography, landscape, and all that. We call it context. Then we have typology. We work a lot on this area. Typology, which means that how the particular user want to use the particular space. Culture and the program and all that. So we work a lot on this. And tectonics. Tectonics is how architects make the building. They can make the building have a certain look, certain style, certain method. So involve method, structure, and technique. This is where we're talking about adaptation of modern design. When you go to Malaysia, Vietnam, Indonesia, and all that, the different places whereby it involve different sites, owner different program, and also the different architect will use it different way. Bespoke. Bespoke is actually mean custom made. So we see ourselves as like a tailor, so that we can measure every single thing. If you are a little bit fatter in the middle, then you have a little bit more cloth in the middle. Yeah, so we measure as much as we can. So what we do, therefore, to ensure that the customer, the client or the owner get as detailed as possible their lifestyle. So our way to do architecture is actually explore the basic architectural themes
of why we want to build the building, the reason why they want to build the buildings, and to whom the building is built for. So we start with a lot of all these questions. When we started our practice 14 years ago, we only have 40 questions. Now we have 90 questions. Why? Because some housewife will say, how come you never ask me this? How come you never ask me that? So those questions start from very simple thing called, what are the 5 most important things in your life? Means a value system. Into something more detailed, like do you want a centralized vacuum cleaner, for example. So we actually go through all this. We deal with family culture, habit and memories and all these things. I will talk a little bit about the early parts of our practice, and Manin here will talk about the later parts of the projects. Our first job, this is in 2005. In this case, this particular person, which is a colleague of mine, we were working in a college, and she is 46 years old at the time, not married. One day she come to me, she said, I have a dream. Her dream is that she want to connect 3 families together into one house. So the 3 families actually have different apartments. So they will sell all the apartments, put all the money to buy a piece of land in an abandoned housing project, because abandoned means very cheap land, yeah? So they build this, and so that they can help each other. Because some of the extended family are unemployed, not working. So if they put all the thing together, then they can help each other. Now, what is interesting about this is that my friend at the time is a very high paid, 30,000 a month. This is in 2005, 30,000 ringgit. But the brother make 2,000 ringgit a month. So they all put the money to give to the cousin to manage. And each will in return get 1 month 500 ringgit. So this is a communal living. So that's how we started. So the concept is living together to link with nature, because it's an abandoned rubber estate, so plenty of trees. Nobody want to build next door. So we have a site, we have a garden, and then we have a house. Very simple. Then the bottom is communal, the top is private. Originally they say because they have not much money, then the bottom we just have all the fridge and table all bolted down, no need tape, no need gate, no need glass, nothing, and just on top. Like by most clients sometimes, then they have more money, they add more things, yeah. So when you have communal living, this is the bottom there, the bottom side. One side is a garden, and then because communal means communist, everybody is the same. So they decided to have all these rooms, all same, all this couple. They are 8 adults and 2 teenagers, and then sometimes they have guests. So this is the section. On top is the rooms, and bottom is everything shared together. This is the model. We did 3 hours we did this, and then at night they discuss among themselves. Tomorrow morning they say, okay, go, let's build. That's what happened. That is the best for designer. So this is the one side of it. All these rubber trees, and until today, this is 2005. Until today, there's no neighbor. Because why? Nobody want to live there. So they have the whole estate on their own. So all these are rubber trees. So this is from the front. And of course then you have the sun and all that one side. It's all facing one side, all exactly the same view. They are a group of writers and painters. So their lifestyle is very important. So at about 5 o'clock in the afternoon, they all will sit here. And then they invite friends to sit here, and then they will recite poetry. They talk about art and all this. So this is like an amphitheater for them.
And then, of course, at the bottom here, there is a way we put a car park, and all these are open so that the air can flow very well. So they all sit here to listen to talking about poetry and all that. And then you have all this wind going on. We only have half the money, so therefore we do half the ceiling. Right? So this is very flexible. This is 15 feet high. This is underside of the ceiling. Yeah. Okay. Then they have one side where they have parrots and all that. So we have the staircase going up. The staircase become very important because why? That's the only grand thing they have. Everything else, not much money put in. And they live on top. At about 9 o'clock at night, they will close everything down there. They just lock a particular gate on top. And then they all sit here. To talk about what happened to the day before they go into the each room. The each room is their own house. This is inside their room. They all look the same. Then of course a lot of them they are quite free, so they start planting around the house. I accidentally, while looking through the slides, I saw this picture. This is a gentleman that managed the house. The cousin, unfortunately, he passed away 2 years ago. Right? I like to think that he is. When I saw this picture, I like to think that he's looking through this house, even from heaven. The next one, this is in Selangor, Subanjaya. That is actually my house. J stands for June, my wife. At that time, 8 years ago, 9 years ago now, I bought a house. At that time, I'm a bachelor, about to get married. This is a 30-40 years old housing estate. 30-40 years old housing estate, and then I decided to use it as a bachelor house. But halfway through, my girlfriend at the time, and then later my wife become pregnant, so they become my wife. So I live in a terrace house all my life. Come from a small town in another state. So all the terrace house in Malaysia, I think many places, many small little compartment. There are many rooms. So I always wanted to have one big space. So it's important for me to have very big space. And then after that, because like all the people they get together, they want to when you want to build your own house, you want to be more loving to the other half, to your wife, to your husband. So to increase coupledom, so that we have more love. Yeah, that's important. So it's a very simple place whereby they get the air. The idea is that in this case, the particular house is about 20 feet and 70 feet. So I want to fill the whole house 70 feet and 20 feet. Everything I want to fill. I want to, at any one point I stand, I want to see the whole place. Yeah. So that is the front. Smaller living room, then dining room bigger, and then the garden even bigger. This is the back. But we are bungalow architect, so we decided that maybe we do one room bungalow, since at that time I have not children yet, so it's only me, my wife and all that. So it's one room bungalow, yeah. What one room bungalow means? It means that it has everything a bungalow has. It has a lobby. Yeah, you come in, there's a lobby. It has
In Malaysia, we normally have two kitchen. If you are a bungalow, you have two kitchen. You have a dry kitchen, you have a wet kitchen, you have a guest room. A guest room normally will have a attached toilet. But at the same time, you also want to have a powder room. The powder room is a toilet for guests. So this one can double up as both. Yeah, and then normally when bungalow they want to have double space. One big space, very high. So we also do that. So that this also have. And then of course you have a very big on top we have one single room for the bedroom, and then at that time when the house about to finish, my wife pregnant, so the baby gonna come out, so we need a baby bath, right? And like most houses in this kind of place is a problem because next door they all built very high because the land become expensive. They all built very high, and the back also built very high. So whereby if you originally this area is supposed to be laundry, but the sun cannot come in, so cannot dry. Maybe take 1-2 days to dry. So we decided to change the drying area to upstairs. So now it takes 3 hours to dry faster. So this is a section. And then you have the activities. Very important, everything is open so that I can, while my wife is cooking, I'm reading books on the upstairs. We're all talking to each other. That's really important. All that. So these are all connected. This is the model. We have the lobby. And then you have a very big space, so you can fill the whole 20 feet. And then the length is 70 feet. I like to have books, so I have a library there. This looking through the garden. Then I have a back garden at the back. Dry kitchen. And then this from outside back looking to the front so that you can feel the whole 70 feet. And then this is a guest room. This is looking up to the bedroom. It's also sometimes good to have your storeroom glass. You know why? So that all your rubbish you don't put inside your storeroom. So you gotta throw away because why all the guests see it. So that's better for people who cannot throw anything away. This is from the bedroom looking down. Now originally this supposed to be, I have a dream like all of us, we have a dream when we build our house. So I have a dream after watching Superman many years ago. The bad guy called Lex Luthor actually have a double-story library. So I wanted to create a double-story library. Then I realized I don't have enough books. When you don't have enough books, you look very ugly. So I do a small library. This is the baby bus. This is really important because when the baby want to play, you sit in the morning with the light coming in, and then you read your newspaper. He can play for 1 hour, and then you can do your business for 1 hour. That's really good. Not good for your body, but it's good for the child. Yes. So we move the laundry upstairs, and then because it's facing, the back is facing east, so therefore suddenly we take 3 hours to dry the clothes. This is the master bedroom and the master bathroom. And all these are original. All this structure is original, and then you have the light. And we have all this motorized blind. This is the lighting quality about 11, I think. 11 in the morning, yeah. Okay, I'll go on with a slightly bigger house. This was a client that we had where they're late 50s,
they've already had 4 previous bungalows on their own. They already built their customized houses. They're very successful. They've got all the money in the world. They've got projects in KL as well as in Australia. They've made it. But what they've done is they've got all the past 4 houses that they had. They were pretty much standard houses, flat land, 2 stories, nothing to shout about, kind of normal houses. So one day the wife told the husband, look, we're retiring, this is probably their last home, let's do something different, let's try something new. So what they did was they went out, looked for a piece of land, and they actually bought a piece of land like that. They actually bought a piece of land at 34.5 degrees slope. Why this degree is so important? Because it's in Malaysia. Slope land is classified in 4 different categories. Class 4 is actually 35 degrees and above, and class 4 slopes are not allowed to be built. You can't build anything at 35 degrees and above. So this piece of land was at 34.5, so it's just half a degree off from being useless. So they bought it. They said, okay, look, let's try something different. They bought it without knowing what to do. So they came to us, and what we did was we went to the site with them. We drove up, we parked our car at the side, and it looks nice. I mean, it's a perfectly well done infrastructure, paving, roads, lights, everything's all there. And we look at it and say, look, well, it's got a bit of a view at the back, so it's quite nice. So we actually stopped our car and we walked in. It's like, nice view. I mean, you got mountains, you got this nice little development on the side, you got a highway view. Everything was perfect. The wind was blowing, and then we're standing there. It's like, wait, where's the land? This was actually literally on the edge of where it is, and it just drops. You can't even see the land. So we went around the slope, went around to the back of the land, and we actually saw this. So this was his land, 25 meters, literally 6 stories up from there to there. So we had about 25 meters to deal with, and we had to build a slope and build a house on a slope. So what we have is we have a slope, and obviously a house has to be level, so we had to build a house that's flat. Then the next thing he came to us was all his 4 houses and all the past 30 over years that he's been staying, he swims every day, and he wants a 25-meter pool, literally half an Olympic size. So it's like, okay, easy, you just put a 25-meter pool on a slope, no problem. But there was only one position that we can align the pool to achieve 25 meters on site, because the site was actually really odd, so we can only achieve at one angle. So we had to scratch our heads and think what we can do. Eventually we did design something where we anchor the whole entire house at the front of the land and try to cantilever off everything out into the air. So literally we try not to have any columns, we just float everything off the land and to try and preserve the slope as much as we can, so we don't disturb the original contours. We had it all designed, we presented to them, we made a model. Every step is 1 meter, so you can imagine how many meters that is, just keeps going. So we built the model, we presented, and well, they loved it, and we built it. So this was actually a very steep slope. You actually come in from the top, and the bottom is actually here, and that's where the pool is. Okay, that's a bigger picture of the overall piece, and zooming in, and that's me standing on the edge. These were taken before there were drones, so these were taken with hot air balloons, big helium balloons. So they actually had to fly out the balloon and actually shoot from this angle. So there's like 5 stories of nothing below me, and it's a frameless glass railing. So a lot of people wouldn't dare to stand where I'm standing. But because of the elevation and because of the design, we managed to get these from the inside. So this was actually the living room. A floor to ceiling high sliding doors on all 3 sides. And basically, I mean, it's got air conditioning, but you don't need it. Wind will constantly blowing past the house. We're like 6 stories above the ground. Nobody will be able to reach that level, and you can't build a house and block the view. So the whole entire house just looks out into the open. The view that I showed you just now, you actually see the mountains and you see the highway. Okay.
We kept the interiors very simple, white, because the key feature wasn't the house actually. The key feature was the view and the landscape, and everything else was just clean white interiors. And that's his 25-meter pool that goes right into the house. It goes all the way out to the end, so he swims here every day now, and it goes up. Okay, well, the next house is a slightly smaller house. We just finished this, I think, about 2-3 years ago. It was a very simple piece of land, nothing too dramatic, nothing too fancy. It was for a grown-up family with 3 kids, and the 3 kids were all young adults. They're all 20 to 30 years old, so they're all adults. They all have their own things, and they've got their own life. They've got cars. They've got girlfriend, boyfriends, kind of thing. So we needed to build a house for them that actually allows for them to live. But at the same time, the father, who's actually going to pay for the house, obviously, wanted to have a big garden as well. So the land was to be planted with lots and lots of garden. He's a landscape guy. He loves his plants and stuff. So obviously, if we were to do something, it's going to be, layered with cars, people, and then landscape. This would have been a very simple solution. But what we thought was that if you actually did this, what will happen is you don't actually get to experience the garden. The garden's just right on the top, and then everyone else is just at the bottom. You don't really get to go up and down. You don't really see it. You don't experience it on a daily basis. So what we did was we take this section, and what we tried to do, we just slice it along the corner and slide everything down. So move the cars right to the bottom, and then now by sliding it down, you actually get a layered stepped garden effect, where everyone will eventually, all the spaces kind of look out and you recreate additional ground levels. So instead of just having one ground floor, you probably have like 2 or 3 little ground floors. So we did that. Again, we do models all the time in the office. So the models were done, went through a couple of designs with them and presented, and eventually again we got it built. This was taken, I think, about a year after they moved in. So the trees were kind of all grown up. They're all starting to grow. There's one more area here that we haven't started planting. They were thinking of actually planting it with paddy, actual rice. So they're trying to figure out how to actually get that to work. But yeah, this was a simple project. I think we just slotted this in because it's green. There's lots of landscaping to show. So they've got their interior entrances at the bottom. So as you go up, you go up onto the ground floor, and it feels again like a ground floor. You don't really see the road. The living room opens up completely into almost a column-free situation where it's just inside, outside, and you're not supposed to know where inside, outside stops. Swimming pool, landscaping, and if you continue to go up, you still feel like a ground floor again. You still come in and out. You kind of use the outside space all the time. Okay, DCA is actually our office, but the next project kind of got us called the Dog Cat Architect. This is actually my house. I used to live in this apartment about 1,000 square feet. Just the 2 of us, me and my wife. We have no kids. 1,000 square feet, but we always had cats, and we had these 2 cats. These 2 fellas was always with me, and it's always comfortable. I mean, 1,000 square feet, 2 cats, 2 of us. It's a nice ratio. It doesn't get in your way. The cats don't get in your face. They don't really disturb you whatsoever. So I always told my wife, okay, look, if you want more cats, we need a bigger place first. So 500 square feet per cat is a good ratio. So fine. Then out of the blue, this fella showed up. I rescued her. She was actually sitting next to my car one evening, hungry. Her paws were bleeding. It was kind of like an abandoned. She's about 8-9 years old when I found her, abandoned and lonely and hungry. So I fed her, brought her to my vet, looked for her owner, couldn't find anybody. So what to do? Adopt her? So she eventually came in. So it's like 2 cats, a dog, and 2 of us in 1,000 square feet. And because we took in a dog, it kind of like said, my wife kind of feel like, okay, anything goes. So eventually got more cats.
So we picked up another 2 cats. So we now have 4 cats, a dog, and 2 of us staying in 1,000 square feet. It's not big, and it's kind of getting a bit crowded. You've got cats sleeping on my stove. I've got cats on my kitchen table all over the place. One of them knows how to open my bedroom door, and eventually, when they open the door, they sleep in my bed. So it's getting kind of crowded. It's cannot lie, it doesn't work. So say okay, we go build our house. So eventually, what we did was I went out to buy a piece of land, and because we have 4 cats, so the ratio was 500 square feet per cat. So I said, okay, we build about 2,000 square feet plus another 1,000 square feet for ourselves. So 3,000 square feet. So I said, okay, we build it. So got it all designed. I wanted as big a garden as possible. So everything else was elevated. We lifted the whole entire house up. So on the ground floor there was nothing. Literally just a couple of car parks, a big green garden left over for the dogs to run around, and then just an entrance foyer to go upstairs. We reserved this little space here for an office, if ever we were to use it. It's still an empty space, we still don't use it. Well, so we've got an empty room at the bottom. But as you go up, it comes up to the living room where we all stay. I mean, basically, we as in my wife and I and the cats are. So we've got a big open space, and then I've got this big veranda. Literally, it's 500 square feet of veranda space. And that's where all the cats will go in and out and just roam around, do their sunbathing and do whatever they want to do. I've got a spare room for the in-laws if ever they decide to come and stay. And that's it on the first floor. And then our bedrooms on the second floor, where my bedroom is. I've got another study here, wardrobe, bathroom. That's for us. So that's our master bedroom. So it's just a 2-bedroom house. Of course, this section kind of shows that this is for the dogs, this is for the cat, and this is for the architect. So that became the layering effect, and we get the least amount, and the cats get most of the space. Of course, we've got it all drawn up, built the model. The wife agreed to it, and I got it built. So I've been staying there for about 3 years. A very open house. This picture was taken the week after I moved in. So the trees were all still little puny little things. They're still just planted. That's 3 years ago. I just took this about this year again, and the trees are all big. They've all grown up, and it's now all green. So this was the intention I had in the first place. I mean, the whole entire house looks into my own garden. It's east and west facing, so the whole house actually looks into the garden towards the east, and behind that towards the west. So the afternoon sun is completely blocked off. I don't see the house. I don't see the afternoon sun at all. And what also happens is that by 3 o'clock in the afternoon, my entire garden is shaded because of the shape of the house. So it shades exactly the shape of the land. So what it does is the whole entire garden becomes a nice shaded area that I can use in the afternoon, 3 to 4 o'clock in the afternoon. This is the view of the garden in the morning. It's kept clean. The reason is my wife's a clean freak. She doesn't like dirty stuffs. So this is as dirty as you can get already. So you've got a big veranda for the cats to run around. This is about 500 square feet. These doors are never closed. They're always open 24 hours a day. The reason is this already provides my security. And if you notice that the veranda gets deeper and deeper from that end to the closest end. The reason is because what it does is it allows for a deeper overhang. So the shades and the rain is actually all shielded off, so I don't get any rain into the house. That's the interior of the house. No blinds, no curtains. Literally the trees become my curtain. They kind of block everything off. They provide my security. They provide my privacy at the house. I can walk around and it doesn't matter to me because nobody sees it. It's a very open interior. So because of this house, I've got lots of storage space for the cats. I keep them here if I need to. They've got places to hang around. That's my bedroom view towards the back. The window looks towards the north, so I don't get any morning sun again. And yeah, we wrap up.
this is the last. Well, we have done throughout 14 years of our partnership. We do many houses for many people, possibly about 50-60 of them. So why we show this chart? Because we just have a chart on the square feet that we do for all these people, the size, the business they are in, right? From IT, trading and all that, and the position they have. And if you look at the top one, the biggest one seems to be IT. He's the chairman of a software company like Bill Gates, but the Asia version. Then the lowest one, if you go down, is architect. That's us. Only 3,000. Right? So this is to tell people that if you have a son or a daughter and who want big house, don't make them architect. Right? Not a good profession to be if you want big house. But so now I will show you the last one, which is the biggest one. GPO is actually his initial. So when he first came to us, he has 3 pieces of land. So he bring us to this hill in a very prime area in KL, in Kuala Lumpur. And then he says, I have 2 things for you to say. I only have to say 2 things. First thing is that I want to have a view like this, 180 degrees. Second thing, he gave me one name, John Lautner. Now I see a former American trained architect there, who probably know who he is. He's an architect who a student of a famous architect called Frank Lloyd Wright, which works a lot in Los Angeles. If anybody who see Charlie Angel 2, they use the house there. He's a very famous one in the 60s, 70s, and 80s. So he actually went to these 2 houses. And very few clients give us a name like this, whereby I think most architects also don't know who they are. So he's a very learned clients. So we started with this 3 pieces of land. Then he add another one, 4 pieces. He wants to have 180 degrees. So we give him better. We give him 270 view, better view. Because we are known in Kuala Lumpur as an architect who give good view. Yes. So we do a model. It's like a spaceship, like a UFO landed on somewhere, yeah? And then we put 3 in the middle because everybody likes sustainable. So the little plate here is actually to collect water. Right? Then you have all the view, everything, collect water and so forth. Very good. Then he buy more land. Then we have another 2 pieces 2 years later. So we add some more. He said, I think I need it for my guests. So, okay, we are very flexible. We continue to build. No problem. Then 4 years later, he buy more land. So we say, no. Cannot be the same design. Running out of space. I'm also running out of idea. So we say, we change to another project, but same land. Then we realize that actually he doesn't want to build a house. He wants to build a boutique hotel for one person, for his guests. Actually it's a boutique hotel because it's the chairman of a software banking company, which means that people who come to Malaysia shake hand with him, probably the transaction about 200 million US dollars or whatever. So he says they must live in my house, not live in hotel, because my house means we are more brother, which is good. So we change our concept. Is actually to build a house, a boutique hotel, right? Then we build a model. Then as we move along, he says, no, actually, I want to buy more land. So as we buy more land, he thinks, actually, a lot of my guests, when they come to Malaysia, they say, Malaysia,
is a very good place for tropical trees. So I want to build my own private tropical tree forest. So we put together 1,000 trees, 40 feet high. Why 40 feet? Because the truck can only take 40 feet, yeah, when they plant the thing. So therefore 40 feet. If the truck can take 80 feet, I think he will have 80 feet. Right? So 1,000 trees of extinct forest trees. I think this is a good thing because which means that people who can afford it, they want to build their own to show the tropical garden and to show the tropical forest. You know, you heard of durian, right? You eat durian. I think most of you haven't seen a durian that grow from the ground. For example, this is he actually plant one of these. Yeah. So that is a tropical garden. So altogether is 176,000 square feet, 3 acre in prime land, and put together. In fact, I asked him, he said, David, you know why I built all this? He said it's very simple because for me, luxury is that when my guests come on Friday night, stay at my place, Saturday morning, we walk around the garden, and then happen to be raining, I will want to go into one of the 10 gazebo or huts or cave. While waiting for the rain to stop, I can open a small fridge, I can take a bottle of beer, or I can brew coffee. That is luxury. While waiting for the rain to stop. So that's one way of defining how to live in tropical country, yeah? So you see all this grass is because it will be surrounded by trees. What he sees is that it's okay to have grass when the trees is your umbrella, yeah? So this is the model. You will see each of these. Basically, one of these is for one of his guests because he will have a 24-hour chef, and then he have a cellar of 5,000 bottles of wine and so forth, yeah, to serve his guests. This is halfway, that now under construction. This is only part of the land, you can't see the whole thing. And another of his dream, because he say he's come from a poor family, so now he's 60, he picked up golf about 8 years ago. So he say one of my dream is that I want to hit golf, my own ball, the ball I hit, I want the ball to fall on my own land. So that's a good dream to have, I think. So that he doesn't disturb the neighbor. You see the neighbor how small they are, yeah? And a lot of people sell land to him, you know why? Because bungalow is the kind of thing whereby you save a lot of money to build a house, right? You don't want after you build a house, when you look at this house next to it, you look like, it's like I'm the servant house. So therefore they sell all the house to him, all the land to him, sorry. This is looking from far. Okay. So we started here, 204. Now, about a year after we started, in 205, he brought me up to the mountain again. He said, David and Manin, you know why I picked you as architect? So I say, I don't know. Actually, I picked you not because of your design. So I scratched my head. So I say, why? Oh, I think you have stamina. So now, 13 years later, I think he's right, we have stamina. So, from that point of view, I like to think that as an architect, I think it's 99% perspiration, 1% inspiration. Thank you very much. เสียงปรบมือด้วยค่ะ Thank you very much for Mr. David Chang, and Chang Man-in, the architects from Malaysia. ครับสำหรับงานของทีม DCA นะครับเราจะเห็นว่าทุกๆงานที่เขาเลือกมาเริ่มต้นเลยทีมเนี้ยจะคิดถึงผู้ใช้งานเป็นแบบแรกก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้ชื่อว่าเป็นสถาปนิกแบบที่ออกแบบบ้านแบบสั่งตัดเพราะว่าอย่าง
ตอนที่เดวิดมานะครับผมเอาไปกินข้าวเขามาแล้วเขาก็จะถามคำถามผมในเชิงจิตวิทยาตลอดเช่นแบบถ้ามีแบบนี้ A หรือ B คุณจะเลือกอะไรอะไรเงี้ยเขากำลังอาจจะวางแผนออกแบบบ้านให้ผมอยู่ก็ได้นะครับ อาจจะเนี่ยซึ่งอีกอันหนึ่งนะครับของงานของ DCA ที่เราเห็นได้ก็คือมันจะมีการแก้ปัญหาเรื่องบริบทเรื่องโลเคชันซึ่งค่อนข้างต่างจากบ้านเราคือที่มาเลจะมีพื้นที่ที่เป็นสโลปค่อนข้างเยอะอันนี้มันก็จะมีการความยากคือการตอบสนองเรื่องของความต้องการแบบเฉพาะของเจ้าของบ้านของผู้อยู่อาศัยรวมถึงการแก้ปัญหาด้านพื้นที่ด้วยนะครับน่าจะเป็นไอเดียที่หลายๆท่านน่าจะเอามาปรับใช้ได้เหมือนกันครับผมเหมือนกับว่านะคะในการออกแบบของเขาเนี่ยสามารถที่จะแก้โจทย์เหมือนเป็นแก้ปริศนาไปเรื่อยๆเพราะไม่ว่าความต้องการของเจ้าของบ้านเนี่ยจะต้องการยังไงให้โจทย์มาว่าบ้านเป็นสโลปแก้ได้ต้องการสระว่ายน้ำอีกแก้ได้มีพื้นที่ที่กว้างเอาอีกได้ไหมได้อีกผู้ใช้งานไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวคิดถึงสัตว์คิดถึงอะไรสิ่งมีการใส่ใจด้วย so it would be like incredible like everything the owner the clients want you can answer and you can fix for them so ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะโอ้โหมีการออกแบบที่อัจฉริยะมากๆเลยค่ะนะคะต่อเลยดีกว่านะคะมีการออกแบบที่เรียกได้ว่าน่าทึ่งไม่แพ้กันเลยนะคะจากทีมสถาปนิกจากนี้ไปค่ะมาจากมาเลเซียแล้วเดี๋ยวเราพาทุกท่านนะคะไปที่ทีมสถาปนิก Tropical Space นะคะจากประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะนะคะเอาเลยค่ะตอนนี้นะคะต้องพูดถึงทีมนี้กันหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะคือจริงๆทีมบ้านและสวนทีมรูมครับเราเคยไปถ่ายบ้านที่เวียดนามหลายๆครั้งเราจะเห็นได้ว่าจุดเริ่มต้นของเวียดนามบ้านหลายๆหลังที่เราเห็นก็คือมีการใช้วัสดุค่อนข้างคล้ายกันเนื่องจากประเทศเขามีข้อจำกัดในการใช้วัสดุหลายบริษัทดีไซเนอร์พยายามจะหาวิธีแก้ปัญหาด้วยการศึกษาวัสดุอื่นๆหาทางเลือกหาทางแก้ปัญหาตรงนั้นแต่ว่าทีม Tropical Space มีความต่างก็คือเขาไม่เสียเวลาการหาวัสดุอื่นๆเขาบอกว่าฉันจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอิฐนี่แหละแล้วก็ศึกษาเรื่องอิฐแล้วงานของเขาส่วนใหญ่แทบจะทั้งหมดนะครับก็คือใช้อิฐในการก่อสร้างเรียกได้ว่าเป็นเอ็กซ์เพรสด้านบ้านก่ออิฐจากเวียดนามเลยก็ได้ครับโอ้โหฟังแล้วน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ I would like to welcome all of you to touch the real how to say that like tropical space design from Miss Ngu Ngon and Mr. Hai Love give a very welcome for him and her ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะ Việt Nam, chúng tôi là Tropical Space. Hello everyone, we are from Vietnam with Tropical Space. Nice to meet you guys. Có nhiều người hỏi chúng tôi rằng là có hay không có sự tồn tại của cái kiến trúc gọi là kiến trúc nhiệt đới. Khi mà xu hướng toàn cầu hóa đang làm cho kiến trúc ở khắp thế giới ngày càng trở nên giống nhau hơn và người ta cho rằng là cái máy điều hòa có thể tạo ra môi trường sống tiện nghi hoàn hảo cho con người ở xứ sở nhiệt đới. Many people ask us whether or not the tropical architecture really exists, when the global trend makes the architecture is getting the same everywhere. And people think that the air conditioner can create a convenient and perfect living space for people in the tropical climate area. Chúng tôi tự hỏi rằng sẽ như thế nào khi một thành phố ví dụ như thành phố Hồ Chí Minh với 8 triệu dân, tất cả mọi gia đình cùng bật máy điều hòa lên. Sometimes we wondering if a city with 8 million people like Ho Chi Minh City all turning on the air conditioner at the same time, what may happen? Tình trạng kẹt xe ở Hồ Chí Minh City cũng giống như ở Bangkok, nhưng chúng tôi lại rất nhiều xe máy. Đường phố thì luôn kẹt xe thế này và mọi người luôn căng thẳng và chúng tôi chỉ muốn được trở về nhà. As Bangkok, we experience the very heavy traffic jam every day. But in Vietnam, we have more motorbikes, so everything getting more intense and tired. Everything people want is just going home.
Nhà của chúng tôi là những ngôi nhà với diện tích rất là nhỏ ở trong những con đường rất là nhỏ và nó vô cùng chật chội và nóng nực. In a city like Ho Chi Minh, it isn't easy to have a large house. The majority of people are living in a very small house in the narrow alley. Even car cannot get in. Chúng tôi sẽ phải làm gì đây? So what we can do for this situation? Người dân chúng tôi lựa chọn là sẽ bật máy điều hòa lên. Most of people choose to turn on the air conditioner. Kết quả là nó sẽ phả ra hơi nóng ra ngoài đường phố như thế này. And then all the heat from the air conditioner discharge like this. Cũng có những giải pháp khác thú vị hơn. Ví dụ như chúng tôi có thể đi ra ngoài thành phố, đi tắm biển, hoặc đi ra công viên, hoặc có thể ở dưới những gầm cầu hóng mát. But sometimes they have different decisions, different choices more interesting. They go to the picnic, to the beach, park, or sometimes they go to under bridges that can bring them breeze and relaxing. You can see in the picture. Là kiến trúc sư, chúng tôi lựa chọn miếng sơn mướp này. As architects, we choose this loofah. Tại sao? And why? Chúng tôi cho rằng là nếu như ở trong một đô thị lớn, chúng ta có nhiều những cái căn nhà mà nó xốp rỗng như miếng sơn mướp này, thì nắng và gió có thể đi len lỏi vào từng những khu phố nhỏ để làm cho khu phố trở nên có ánh sáng và thông gió mát mẻ hơn. In our opinion, the urban needs porous house like this loofah, so the wind can go through all corners of the house, and the sunlight can brighten the small houses in the small neighborhood. Đây là một viên gạch nung. This is a clay brick. Nó là một đơn vị nhỏ, trông khá là xinh xắn và dễ thương. It looks simple, small, and cute. Chúng tôi cần nhiều những viên gạch như thế này hơn nữa. However, we need more of the bricks. Khi sắp xếp những viên gạch nung lại với nhau, chúng tôi có được những không gian tạo thành nhiều lớp và gió có thể đi qua và nó sẽ xốp rỗng như miếng sơn mướp kia. The bricks are arranged and create porous space like this, and this is we call the bee house. Gạch nung là vật liệu mà rất dễ tìm kiếm ở đất nước chúng tôi. Ưu điểm của viên gạch là nó có thể giữ được độ ẩm và khi có gió nó sẽ bốc hơi và làm mát môi trường. The baked bricks are very cheap and available in Vietnam, in most of area in Vietnam. It can help the project can be cool in the summer due to the ability to keep the moisture. So when there is wind, it can make the space be cooler. Trong khi mọi người cho rằng viên gạch nung rất là xấu, sau khi họ xây xong một công trình, người ta sẽ hoàn thiện lên nó rất nhiều những lớp vật liệu đắt tiền khác để che phủ lớp gạch nung đi, thì chúng tôi lại muốn chứng minh rằng chỉ với gạch nung chúng tôi có thể tạo ra được nhiều những công trình khác nhau và rất là đẹp. While many people in Vietnam think that the bricks itself look ugly, so many times they just cover with the different finish laser, which is very expensive. While we want to prove that with only the bricks, we can create different beautiful projects. Đây là những project của chúng tôi. Chúng tôi có Bee House, Wax House, NDC, Terracotta Zero, Cemetery House, LT House và nhiều những công trình khác nữa. So these are the many brick projects that we have done in the last few years. So we have here Bee House, Wax House, NDC House, LT House, Cemetery House, and the Terracotta Studio. Those are self-breathing buildings, but we just want to introduce some or three of them today. Tất cả những căn nhà này đều là những căn nhà tự hô hấp. And those are self-breathing buildings. Đây là Wax House. This is the Wax House.
Watch House là một căn nhà nhỏ nằm ở trong một con đường nhỏ ở khu phố của người Việt gốc Hoa với diện tích 3,5 x 7 mét. Nó là một trong những con đường điển hình của thành phố Hồ Chí Minh. This small house with the site area of 3.5 meters wide and 7 meters long in a very small alley in Ho Chi Minh City, and the neighborhood is a Chinese Vietnamese community. Khu phố này tập trung nhiều những người lao động bậc thấp và thu nhập của họ cũng là trung bình thấp. Những công việc của họ thường làm như là bán hàng rong hay là sửa xe và làm những công việc bậc thấp khác. Ngày thường thì thời tiết rất nóng, những ngôi nhà này họ đã được sửa chữa cải tạo nhiều lần để khi mà gia tăng các thành viên trong gia đình lên, do đó nó rất là nóng nực và họ phải ra ngoài ngồi ở ngoài để sinh hoạt như thế này. The old house in the areas like this are renovated and expanded several times due to the increasing of the family members. Due to hot weather and the cost of air conditioner, people seem opt to bring the daily activity into the streets, like the picture. Chúng tôi thiết kế một ngôi nhà dành cho hai chị em, họ đã sống ở đây từ hồi còn nhỏ. So we designed the house for two people, a brother and a sister, and they live here since they were a child. Ngôi nhà gồm 3 tầng, phòng khách và bếp ăn ở tầng trệt, và 2 tầng trên là 2 phòng ngủ cho hai chị em. The house including 3 levels. The ground floor is for living, dining and kitchen spaces, and the upper 2 floors each accommodates a bedroom. Giải pháp thiết kế của chúng tôi cho ngôi nhà này đó là chúng tôi mở ra những cái không gian mở để mà tiếp cận giữa bên trong và bên ngoài với đô thị. Gió có thể đi vào nhà được và ánh sáng có thể đầy đủ, và chúng tôi không cần phải đi ra ngoài đường phố để ngồi. In urban context, we use a semi-open and flexible approach. The house achieves safety without too much confinement. This helps the balance comfort and the family privacy while allow them to interact with the neighbor from the house, so they don't need to go out to have the daily activities. Hệ khung lưới dây leo chúng tôi trồng thêm nhiều lưới dây leo ở trên khung sắt để thứ nhất là để lọc bớt bụi từ ngoài đường phố và để che bớt tầm nhìn và có thêm phần cây xanh thân thiện hơn. So the green rings soften the appearance of the steel frame and mess. It also worked as the curtain so they can filter the dust. But the picture took like 2 weeks after the project is finished, but now it's much more of that. Đây là một ngôi nhà khá nhỏ với diện tích chiều sâu là 7 mét. Ánh sáng lấy từ phía đằng trước và phía đằng sau dường như là không đủ. Chúng tôi phải lấy thêm ánh sáng từ trên mái xuống phía dưới cầu thang. Because the length of the house very limited, is only 7 meters, so the light from the backyard is not enough. So we want to take more sunlight from the light well from the staircase. It's also an effective ventilation solution. Đây là một khu phố nhỏ nên ánh sáng xuống phía dưới. Ánh sáng xuống dưới con đường là rất là ít, nên chúng tôi làm không gian mở ở phía dưới tầng trệt và tầng lửng này là để con đường cảm giác trở nên rộng rãi hơn. Due to the alley is really small, so we tend to open the two downstairs so it can have more sunlight, and it even can bring the light to the streets. Phần trên này chúng tôi tạo ra hai lớp tường, một lớp tường gạch và lớp kính bên trong. Mà mục đích của lớp tường gạch là để lọc bớt một phần ánh sáng để nó không chiếu ánh sáng trực tiếp vào phòng ngủ.
In the third floor, we apply the double laser with one brick wall and one glass, so they can create a perfect laser. It helps to do the ventilation, also prevent the strong sunlight to the room. Lớp kính bên trong chúng tôi có thể đóng mở để cho phép thông gió khi cần thiết, và có thể khi trời mưa thì chúng tôi sẽ đóng che cái lớp kính bên trong lại. The glass inside can open like a slide, so they can open to get more breeze, but also close when the rain coming. Toàn bộ tầng trệt là được sử dụng cho không gian chung, bao gồm nơi tiếp khách và nấu ăn. On the ground floor is for living room and the kitchen. Chúng tôi thấy rằng là ngôi nhà quá nhỏ và không có đủ diện tích cho không gian chung cho gia đình. Due to the small footprint, we think that there is not enough space for family and relaxing. Chính vì thế chúng tôi sử dụng luôn cầu thang để là nơi không gian sinh hoạt cho gia đình. So that's why we try to take advantage of the space and create more function space for the house. Cầu thang vừa có thể là giao thông để di chuyển, nhưng vẫn có thể là một nơi để chúng tôi giao lưu và sinh hoạt và trò chuyện cùng với nhau. The stair is not the stair itself. It's not just help you to go up, but it's also a place for you to communicate, to relax, and to have other activities. Cầu thang cũng có thể là một nơi để đọc sách mà không cần phải bật đèn. So we can reach without turn on the light in the staircase as well. Chúng tôi cho rằng khi mà xã hội khi mà người ta ngày càng hiện đại hóa, ngày càng hiện đại hơn, thì con người bắt đầu sử dụng nhiều thiết bị hơn. Ví dụ như là trong một gia đình hầu như các thành viên đều có smartphone, và mọi người bắt đầu dùng smartphone nhiều hơn và không còn muốn trò chuyện chia sẻ với nhau nữa. Chính vì thế chúng tôi muốn những không gian chung cho gia đình, và hoặc là trong những căn nhà không có nhiều những vách ngăn để mọi người có thể trò chuyện và chia sẻ được với nhau nhiều hơn. In the daily life, people tend to be dependent too much on the modern devices like smartphone, iPads, so people it seems don't talk to each other. We only try to create a sharing space in all of the projects that we match, so to make sure that people can communicate, and by removing walls and removing something to stop people see each other, talk to each other. So that is how we do it. Và việc không có ngăn chia những vách ngăn trong căn nhà sẽ làm cho căn nhà trở nên rộng rãi và thoáng mát hơn. Even with by eliminating or partition creating, it becomes less confining. Thông qua việc thiết kế căn nhà này, mục đích của chúng tôi thông điệp của chúng tôi muốn gửi đến là chúng tôi muốn thiết kế cho những người lao động, những người có thu nhập trung bình và thấp được những cái không gian sống rộng rãi và thoáng mát hơn. Như vậy thì những đứa trẻ lớn lên trong những căn nhà này sẽ có những tương lai tốt hơn. Through the design process of the house like this, we hope to patiently untangle, then aim for a better and more beautiful living condition. Even with people from middle income, we really want to create a beautiful living space so that the kids living in those can have a better life. Tôi xin giới thiệu nhà LT House. So this is the LT house. LT House là một căn nhà nằm ở vùng ngoại ô thành phố. This small house is located in a modest suburban part of the city. Chủ nhân của căn nhà này là hai vợ chồng trẻ mới cưới, họ còn